นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับวันนี้พบกับผมกายสวิทย์ลีลพงษ์วัฒนารับหน้าที่แทนคุณทินโชคกมลกิจนะครับต่อเนื่องจากข่าวเย็นประเด็นร้อนกันเลยเรื่องของมหาอุทกภัยทางภาคใต้หลายจังหวัดทางภาคใต้ตอนนี้กำลังเผชิญกับชะตากรรมที่ไม่ต่างกันครับเดือดร้อนบางคนบอกว่าแทบสิ้นเนื้อประดาตัวเลยจริงๆกลับไปเห็นสภาพบ้านของตัวเองน้ำท่วมขังเต็มไปหมดเสียหายไปหมดแหละครับแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีหนักหน่วงจริงๆนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าขั้นตอนการเยียวยาต่างๆเนี่ยต้องลดขั้นตอนให้พี่น้องประชาชนแต่หน้างานความเป็นจริงมันเหมือนกับกลายเป็นคนละเรื่องเลยครับยังมีเรื่องของรายละเอียดขั้นตอนต่างๆเอกสารต่างๆวันนี้นายกตั้งเป้าไว้เลยว่าภายใน7วันชาวหาดใหญ่ต้องกลับบ้านได้แล้วภายใน14วันหาดใหญ่ต้องกลับมาสะอาดเหมือนเดิมนี่คือเป้าหมายที่นายกรัฐมนตรีตั้งเอาไว้นะครับวันนี้มาพูดคุยกันเรื่องของอุทกภัยในครั้งนี้นะครับรวมไปถึงไปสำรวจกระแสความนิยมของพรรคการเมืองต่างๆด้วยวันนี้พรรคฝ่ายค้านในพรรคเพื่อไทยเองก็ส่งสัญญาณชัดนะครับว่าทันทีที่มีการเปิดประชุมสภาในช่วงปลายสัปดาห์หน้าจะไม่มีการยื่นซักฟอกรัฐบาลด้วยนะวันนี้เราจะไปพูดคุยกันนะครับกับทางรองศาสตราจารย์ดร.พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตผู้อำนวยการหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตสาขาการเมืองนิด้านะครับสวัสดีครับอาจารย์พิชัยครับสวัสดีครับคุณกายและท่านผู้ชมครับขอบคุณที่ให้เกียรติทางรายการนะครับแล้วระหว่างนี้เองคุณผู้ชมครับยังมีอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลด้วยนะครับตอนนี้กำลังเดินทางมาเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันต้องบอกกับอาจารย์พิชัยแบบนี้ครับเรื่องของผลสำรวจนิด้าโพลนะเรื่องการสำรวจกระแสความนิยมของพี่น้องภาคใต้บางคนบอกเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะที่วันนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพรรคประชาธิปัตย์เหมือนจะกลับมาพังงาดในพื้นที่ภาคใต้อีกครั้งหนึ่งครับอาจารย์ครับคืออันที่จริงจะว่าเซอร์ไพรส์มันก็ไม่เชิงนะคือถ้าเราดูคะแนนเดิมในภาคใต้ตั้งแต่ปี 2566 ที่มีการเลือกตั้งในช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่2พรรคที่ได้คะแนนเยอะคือ1พรรคประชาชนได้ประมาณ1.4 ล้านหรือว่า 37%อันที่2ก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติอันนี้ก็ได้ประมาณ1.4 ล้านแต่ว่ารวมใจสร้างชาติเนี่ยได้1.4 ล้านพรรคก้าวไกลเนี่ยได้1.46 ล้านนะเป็นพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ 37%พรรครวมใจสร้างชาติเนี่ยได้ 35%ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ได้ 400,000 กว่าประมาณ 10% นะครับทีนี้คือในช่วงนั้นเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ตกอยู่ในมือของกลุ่มที่เรียกได้ว่าอาจจะมีอุดมการณ์ที่ไม่ได้เป็นของประชาธิปัตย์เท่าไหร่นักในมุมมองของบรรดาสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์เองนะครับแล้วก็เป็นตระกูลนักการเมืองแบบตระกูลบ้านใหญ่ในหลายๆจังหวัดก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนั้นบางคนก็อาจจะมีออกไปในหลากหลายสีที่ไม่ใช่เป็นสีที่ทางสมาชิกพรรคเขาพึงปรารถนาเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเลือกตั้งปี 66 นั้นเนี่ยคะแนนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็เลยลงแบบสุดขีดเลยนะครับก่อนหน้านี้ที่เคยรุ่งเรืองนะคุณกายพรรคประชาธิปัตย์เคยได้ถึง 70-80% ประเภทที่เรียกว่าส่งใครก็ได้ทั้งนั้นนะที่มีการล้อกันนะพอส่งเสาไฟฟ้าก็ยังได้เลยนะทีนี้พอคุณอภิสิทธิ์มาพอคุณอภิสิทธิ์มาเนี่ยก็พยายามที่จะรื้อฟื้นอุดมการณ์ของประชาธิปัตย์เดิมเข้ามานะแล้วทำให้แฟนคลับเดิมหรือว่าสมาชิกเดิมที่อาจจะห่างหายไปช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยก็หันกลับมานิยมชมชอบเหมือนเดิมซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาได้ถึงประมาณสัก 25% นะซึ่งไอ้ 25% เนี่ยก็ในกรณีของคุณอภิสิทธิ์เองเนี่ยก็ได้ 25.65 ใช่ไหมของตัวพรรคเองเนี่ยได้ไปถึง 28.60 นี่เดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพกราฟิกขึ้นมาเลยนะครับให้เห็นว่าผลสำรวจนะกระแสการเมืองทางภาคใต้นี่นะครับสำหรับด้านซ้ายมือเนี่ย 32.25% บอกว่ายังหาผู้ที่เหมาะสมไม่ได้ส่วนบุคคลที่มาเป็นอันดับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือทางคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ 25.65% นี่นะครับนะแล้วก็คนที่2ที่ตามมาเนี่ยก็คือเนี่ยทางคุณอนุทินชาญวีรกูลได้ไป 15.40% ใช่ครับทีนี้ลองมาดูว่าคะแนนของประชาธิปัตย์มาจากไหนมันก็มาจากคะแนนของคนที่เคยเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติเดิมเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์จำนวนมากเนี่ยก็หันเหไปเลือกรวมไทยสร้างชาติซึ่งอยู่ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ในตอนนั้น
ก็พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็อาจจะมีคนภาคใต้จำนวนหนึ่งชื่นชอบนะเป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ยพอรวมไทยสร้างชาติในปัจจุบันเนี่ยก็หายไปจากสารระบบนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติเองเนี่ยในปัจจุบันก็ได้แค่ประมาณสัก 3.90% เท่านั้นเองนะเพราะงั้นเนี่ยจาก35นะคุณกายตอนเลือกตั้ง66นะ35%มาเป็นพรรคอันดับ2รองจากพรรคก้าวไกลใช่อันนี้เหลือแค่ 3% ครับหายไปประมาณ 30%เพราะ 30% นี้แหละก็ส่วนใหญ่ก็จะมาทางประชาธิปัตย์อีกบางส่วนเนี่ยก็อาจจะไปพรรครวมไทยสร้างชาติโทษเป็นพรรคภูมิใจไทยภูมิใจไทยเนี่ยเขาได้ 11.65% นะทีนี้เนี่ยอันนี้ก็คือที่มาที่ไปก็คือแฟนเก่าของพรรคประชาธิปัตย์ก็หวนกลับมาพอคุณอภิสิทธิ์ในฐานะที่เป็นเสมือนเป็นตัวแทนในเชิงอุดมการณ์ของพรรคเนี่ยเข้ามานำพรรคเนี่ยบรรดาแฟนคลับเก่าสมาชิกเก่าจำนวนหนึ่งก็หันมาสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์แต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นคะแนนที่จะทำให้ชนะในภาคใต้ได้อย่างเด็ดขาดทีนี้ลองมาดูพรรคอื่นบ้างพรรคอื่นที่คนสนใจกันมากก็คือภูมิใจไทยภูมิใจไทยเนี่ยคุณกายตอนที่นิดาโพลเขาสำรวจครั้งที่3/68อันนั้นก็คือเป็นรายไตรมาสตอนนั้นเนี่ยคุณอนุทินเพิ่งจะได้เป็นนายกใหม่ๆนะคุณอนุทินเนี่ยเป็นนายกต้นเดือนกันยาแล้วก็ปลายเดือนกันยานิดาโพลเขาสำรวจในครั้งนั้นเนี่ยแต่เดิมเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยคะแนนนิยมอยู่ในระดับเลขตัวเดียวนะแต่ในครั้งนั้นในภาพรวมของประเทศเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยได้ประมาณ 20%ครับแต่เฉพาะในภาคใต้ได้ 25%ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในของคะแนนที่ของคุณอนุทินในบรรดาภาคต่างๆนะเพราะภาคอื่นเนี่ยเขาได้ไม่ถึงขนาดนี้แล้วก็สูงเป็นประวัติการเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปเป็นนายกได้ประมาณสัก2 เดือนนะตอนนี้ก็2 เดือนกว่าแล้วนะก็คะแนนนิยมของพรรคภูมิใจไทยเองหรือว่าของคุณอนุทินเองก็ค่อยๆลดลงตามลำดับจาก 20% ในภาพรวมของประเทศในภาคต่างๆที่นิดาโพลเขาสำรวจเมื่อเดือนพฤศจิกายนตั้งแต่อีสานเหนือกลางตะวันออกนะคะแนนของคุณอนุทินที่ยังทรงอยู่ใกล้ๆกับการสำรวจเมื่อเดือนกันยาหลังเป็นนายกใหม่ๆคือภาคอีสานได้ประมาณสัก 19%นะแต่ว่าในภาคอื่นร่วงตามลำดับอยู่ในระดับ10 11นะแล้วก็ล่าสุดในภาคตะวันออกเหลือ15นะแล้วก็ในภาคใต้ก็เหลือ15ก็ในภาคใต้เนี่ยคะแนนเขาตกมากที่สุดคะแนนเนี่ยอยากให้อาจารย์ให้เห็นภาพก่อนที่จะมาเจอกับน้ำท่วมฝนตกหนักทางภาคใต้ความนิยมมันก็ลดลงมาเรื่อยๆที่อาจารย์บอกไปคือคะแนนนิยมของคุณอนุทินเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆในเดือนพฤศจิกาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกาก็ลดลงเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังไม่ดิ่งขนาดนี้มาจากปัจจัยอะไรอาจารย์คือ1สแกมเมอร์การปราบปรามสแกมเมอร์ที่ดูล่าช้า2ก็คือตั้งแต่เรื่องของอะไรล่ะเรื่องชายแดนเหมือนกันที่ไปท้าทายสหรัฐอะไรต่างๆก็คนจำนวนหนึ่งก็อาจจะมองว่าไม่เหมาะสมแล้วก็ส่งผลกระทบกับทางเศรษฐกิจของไทยได้ก็เริ่มจากเรื่องนั้นก่อนก็เริ่มถดถอยมาพอเรื่องความล่าช้าในการปราบสแกมเมอร์ก็ถดถอยลงไปอีกพอคราวนี้เจอสึนามิน้ำท่วมก็น้ำท่วมดิ่งเลยคราวนี้ในภาคใต้เนี่ยดิ่งเลยเพราะงั้นเนี่ยตอนนี้สถานะของพรรคภูมิใจไทยตอนนี้เนี่ยคุณอนุทินได้ 15% ส่วนตัวพรรคเนี่ยภูมิใจไทยเหลือ 11% นะครับเพราะงั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะตั้งเป้าที่เขาตั้งเป้าจำได้ไหมเขาตั้งเป้า30 คนนะมากกว่าครึ่งของสสภาคใต้พอเห็นตัวเลขนี้เนี่ยก็คิดว่าก็คงจะเป้านั้นเนี่ยก็อาจจะลำบากอยู่สักนิดหนึ่งทีนี้มาอีกพรรคหนึ่งคือพรรคประชาชนพรรคประชาชนเมื่อครั้งการเลือกตั้งปี66เนี่ยถือว่าได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์มากที่สุดก็คือ 37%แซงรวมไทยสร้างชาติไปประมาณ 2% นะรวมไทยพรรคเนื่องจากว่าพรรคประชาชนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านอันคะแนนในภาคใต้เนี่ยเขาก็ลดลงเหมือนกันนะพรรคประชาชนเนี่ยก็ลดลงปัจจุบันเนี่ยเขาเหลือที่ 17.8% ในแง่ของพรรคนะฮะส่วนตัวคุณเท้งเนี่ยเหลือ 12% นะฮะทีนี้เนี่ยถามว่าคนที่เลือกพรรคประชาชนเนี่ยไปไหน
ไปตรงนี้ครับยังหาพรรคที่เหมาะสมไม่ได้กับยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ ก็คือเป็นอันดับหนึ่งเลย คือว่าปีกนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นปีกที่ก้าวหน้าที่เลือกพรรคประชาชนคราวที่แล้วเนี่ย ครับ เพราะปีกนี้เนี่ยเขาก็จะไม่มาเลือกปีกของอนุรักษ์นิยมเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปพักใจที่ไม่หาใครยังตัดสินใจไม่ได้ พูดถึงกระแสความนิยมพรรคการเมืองเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือยังไม่รู้ว่าเป็นพรรคไหนกับอันดับ2ก็คือพรรคประชาธิปัตย์ในพื้นในภาคใต้เนี่ยคือตัวเลขแทบไม่ห่างกันเลยไม่ห่างนิดเดียวต่างกันนิดเดียวเองครับอันนี้ก็แสดงว่าคนใต้เองหรือว่าที่จริงก็ภาคอื่นๆด้วยในช่วงจังหวะนี้เนี่ยมีคนประมาณสัก1 ใน 3ที่ยังไม่ตัดสินใจแต่บางภาคอาจจะมากกว่านี้อย่างเช่นภาคตะวันออกเกือบ 40%ครับอันนี้คนเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะรออยู่นะรอในจังหวะที่ใกล้ๆกับการเลือกตั้งที่มีการรณรงค์หาเสียงแล้วก็ตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะเลือกใครทีนี้ถ้าเราดูอายุคนที่มาเลือกพรรคการเมืองเนี่ยปรากฏว่าที่มาประชาธิปัตย์ตอนนี้ผมดูข้อมูลนะครับก็ปรากฏว่าเป็นคนอายุ60 ปีเป็นผู้ใหญ่ประมาณ40%กว่าของคนอายุ60 ปีขึ้นไปเนี่ยกลับมาเลือกพรรคประชาธิปัตย์อันนี้แหละสะท้อนว่าแฟนเก่ากลับมาทีนี้ประชาธิปัตย์เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเป้าหมายที่เขาจะตั้งตอนนี้ก็คือว่าเขาจะต้องชิงไอ้35%ที่เลือกรวมไทยสร้างชาติเนี่ยกลับคืนมาให้ได้มากที่สุดก็คือเลือกตั้งตอน66นะตอนนั้นตอน66ตอนนี้เขาได้25แล้วก็เหลืออีกประมาณ 10%ก็มีความเป็นไปได้นะส่วนภูมิใจไทยคราวนี้จะหนักนิดหนึ่งแต่ว่าภูมิใจไทยเนี่ยต้นทุนเขาต่ำคือหมายความว่าเมื่อปี66เนี่ยเขาได้สสเขต10ที่นั่งนะแต่ว่าไอ้คะแนน Party List เนี่ยได้ 3% กว่าครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาทะลุไป 11% ก็แปลว่า Party List เนี่ยก็ขึ้นมาพร้อมกับความนิยมของคุณอนุทินที่ขึ้นมาเป็นนายกประเด็นของเขาก็คือว่าเขาจะรักษาคะแนนนิยมตรงนี้ไว้ได้อย่างไรในช่วงเวลาที่เหลือไอ้ที่คิดจะมาเพิ่มนั้นเนี่ยมันคงจะลำบากถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายของคุณอนุทินแล้วก็พรรคภูมิใจไทยมากเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมในขณะนี้ซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ลงไปยังพื้นที่หาดใหญ่ไปสัก 5-6 รอบแล้วนะครับไปคุยพี่น้องประชาชนแล้วก็มีเสียงจากชาวบ้านที่ส่งไปถึงนายกรัฐมนตรีด้วยรวมไปถึงนายกรัฐมนตรีเองก็ยอมรับแต่โดยดีเลยว่ารัฐบาลเนี่ยมีความบกพร่องแล้วก็บอกด้วยนะเหมือนกับโชว์แมนเหมือนกันนะอาจารย์ความผิดทุกอย่างผมขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวคือประเด็นนี้เนี่ยผมยังมีอะไรตะกิดตะขวงใจกับคำพูดของนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวก่อนที่ให้อาจารย์จะไปพูดว่าอะไรอยู่ในตะกิดตะขวงอยู่ในอาจารย์เดี๋ยวไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีที่พูดคำนี้กันหน่อยนะไปฟังเสียงกันเลยครับแล้วก็ได้ขอโทษเจอใครก็ขอโทษนะครับขอโทษที่รัฐบาลไม่สามารถดูแลปกป้องให้พวกเขามีความปลอดภัยได้นะครับเรื่องที่มาของปัญหายังไงรัฐบาลก็มีความบกพร่องผมก็ยอมรับนะครับไม่ว่าจะมาจากที่ไหนก็แล้วแต่เมื่อมีคนตายเมื่อมีคนสูญเสียเมื่อมีคนบาดเจ็บอยู่บ้านไม่ได้มันก็นายกนั่นแหละครับความผิดนายกนั่นแหละนะครับแต่ว่าผมก็จะนี่คือเหตุที่ต้องลงไปประจำต้องใช้องคาพยพใช้ความรู้ประสบการณ์ทั้งหมดที่มีอยู่ทุ่มเทลงไปในจุดแห่งปัญหานี้นะครับแล้วก็เร่งแก้ปัญหาให้มันพลิกฟื้นให้เร็วที่สุดนายกรัฐมนตรียอมรับผิดแล้วก็ยอมรับว่ารัฐบาลมีความบกพร่องอย่างนี้อาจารย์พิชัยบอกว่าจากคำพูดนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีความรู้สึกตะขิดตะขวงในใจของอาจารย์ด้วยนะหนึ่งเนี่ยที่พูดแบบนี้นักข่าวถามใช่ไหมครับนักข่าวเป็นคนถามไม่ใช่นายกออกมาแถลงใช่ไหมสองการพูดนั้นเนี่ยเป็นการพูดดูไม่เป็นทางการเป็นการพูดว่ายังไงก็ขอโทษใครเจอหน้าใครก็ขอโทษเหมือนกับเป็นการพูดแบบไม่ค่อยมีน้ำหนักไม่ค่อยทางการไม่เป็นทางการอันวิธีการที่รัฐบาลใดก็ตามทำผิดพลาดต้องตั้งโต๊ะแถลงว่ารัฐบาลบริหารงานผิดพลาดแล้วต้องขอโทษประชาชนแล้วก็จากนั้นก็ต้องแสดงความรับผิดชอบอะไรบางอย่างออกมากับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นที่ทำให้ผู้คนเสียชีวิตมากมายตอนนี้ก็เป็นนับร้อยศพนะครับเท่าที่รู้กันตอนนี้ซึ่งตัวเลขจริงเท่าไหร่ก็ไม่รู้ทีนี้เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คือสิ่งที่รัฐบาลต้องทำต้องควรจะทำตั้งแต่วันแรกทีนี้เนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าวันแรกที่คุณกายฟังนายกเนี่ยไม่ล่าช้า
ถูกไหมไม่ล่าช้า นักข่าวถามว่าการแก้ปัญหาล่าช้าไหมยกบอกไม่ล่าช้า แล้ววันต่อมาโฆษกรัฐบาลก็ตอกย้ำคำพูดเดิมนายกอีกว่าไม่ได้ล่าช้าทีนี้พอถูกคนวิพากษ์วิจารณ์มากเข้าแล้วก็ผลลัพธ์ออกมาว่ามันความเสียหายมันเกิดขึ้นเหลือขนานับเนี่ยก็จะต้องจำนวนต่อหลักฐานที่ออกมาแล้วก็ต้องขอโทษเพื่อลดกระแสออกไปแล้วก็ใช้ความอะไรล่ะเรียกความสงสารนะว่าผิดไปแล้วก็ยอมรับผิดแต่ถึงกระนั้นเนี่ยมันก็ยังขาดความเป็นทางการและขาดความเอาจริงเอาจังในการที่จะแสดงความจริงใจต่อประชาชนในเรื่องนี้เรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยก็มีบางคนบอกว่าเหมือนรัฐบาลเสียหลักเหมือนกันนะครับอย่างวันก่อนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและอาจารย์พิชัยก็มาโพสต์บอกว่าที่บอกว่าลุกหนีนักข่าวไปเลยแล้วก็อาจารย์บอกว่านี่คือไม่ได้ปฏิเสธการตอบคำถามแต่มันคือการปฏิเสธรับผิดชอบต่อสาธารณะที่อาจารย์เคยโพสต์คือนักข่าวถามเนี่ยคุณกายคุณรับผิดชอบหน้าที่คุณต้องตอบนะต้องแจงไปถามอะไรนักข่าวถามในนามของประชาชนใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยก็ในวันนั้นเนี่ยก็ถามว่าบริหารผิดพลาดจนกระทั่งมีความเสียหายใช่ไหมที่นักข่าวถามลุกหนีไปเลยลุกหนีไปเลยก็เท่ากับปฏิเสธความจริงไม่ยอมรับความจริงแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสะท้อนให้เห็นว่ารัฐเนี่ยไม่สามารถจัดการอะไรได้เลยนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างคลาสสิกมากของความล้มเหลวในการบริหารจัดการของรัฐบาลแล้วก็ไม่รับผิดชอบต่อการกระทำนั้นเพราะงั้นเนี่ยสิ่งนี้ก็คนอื่นที่จะมาเป็นรัฐบาลต่อไปก็จำไว้เป็นบทเรียนนะครับอย่าหนีนักข่าวนะเรื่องอะไรที่รับผิดชอบต้องตอบเพราะว่าพอตอบนักข่าวก็คือต้องเท่ากับตอบประชาชนนั่นเองนะฮะอาจารย์มันเกิดอะไรขึ้นฮะคนก็มองว่าเหมือนกับไม่พร้อมหรือว่ามันเกิดอาการที่ไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์มหาอุทกภัยธรรมชาติแบบคืออย่างนี้คือประเด็นอันนี้เนี่ยความผิดพลาดทั้งหมดเนี่ยเท่าที่ผมพยายามวิเคราะห์ดูหนึ่งเนี่ยมันมาจากโครงสร้างทางการเมืองแบบบ้านใหญ่ในเชิงอุปถัมภ์ถามว่าไอ้โครงสร้างการเมืองแบบบ้านใหญ่เชิงอุปถัมภ์นี้เนี่ยมันก่อให้เกิดปัญหานี้อย่างไรไอ้โครงสร้างการเมืองแบบนี้เนี่ยหลักคิดของมันก็คือว่าการได้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยก็ได้มาจากการจัดการการเลือกตั้งซึ่งก็ดูแบบใช้วิธีการพิสดารอะไรก็แล้วแต่นี่เข้ามาแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็อาศัยการเชื่อฟังนะคนไหนที่เป็นเจ้านายคนไหนที่เป็นลูกน้องแล้วก็อาศัยเครือข่ายสายสัมพันธ์อันในโครงสร้างทางการเมืองแบบนี้เนี่ยก็ผลิตคนที่มานั่งตำแหน่งสำคัญเนี่ยโดยไม่ได้ดูที่ความสามารถนะแต่อาศัยการดูที่เครือข่ายสายสัมพันธ์ความใกล้ชิดของผู้มีอำนาจในขณะนั้นรวมทั้งการตั้งรัฐมนตรีก็ตั้งตามโควต้าซึ่งโควต้าเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นโควต้าของพวกบ้านใหญ่ทั้งนั้นเลยทีนี้คนบ้านใหญ่เนี่ยเขาอาจจะบริหารจัดการเครือข่ายก็ดีแต่ว่าเขาบริหารประเทศไม่ได้เพราะการบริหารประเทศเนี่ยมันต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถและต้องไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนจะต้องไม่เอาการเมืองนำหน้าการแก้ปัญหาต้องใช้การแก้ปัญหาแล้วก็มองข้ามความสัมพันธ์ทางการเมืองออกไปแต่โครงสร้างระบบอุปถัมภ์โครงสร้างบ้านใหญ่แบบอุปถัมภ์เชิงเครือข่ายมันก็ได้คนแบบนี้มาบริหารประเทศทีนี้เนี่ยปัญหามันก็ซึมลึกเข้าไปในระบบราชการด้วยเพราะแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยก็ตั้งคนของตัวเองขึ้นมาใช่ไหมคนของตัวเองขึ้นมาก็ตั้งมาเพื่อที่จะควบคุมฐานเสียงหรือว่าจัดการฐานเสียงไม่ได้ตั้งคนที่มีความสามารถข้าราชการที่มีความสามารถก็ถูกโยกถูกย้ายออกไปแล้วก็เอาคนที่ใกล้ชิดอยู่ในเครือข่ายตัวเองเข้ามานั่งอย่างกรณีสงขลาเนี่ยเราเห็นได้ชัดคือหนึ่งเนี่ยตัวผู้นำเองเนี่ยคุณอนุทินก็ไม่ได้มีภาวะการนำที่ชัดเจนโดยเฉพาะภาวะการนำในยามวิกฤตเขาขาดอะไรคือเขาขาดความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงประจักษ์ในการที่ใช้ในการตัดสินใจเพราะสถานการณ์ในตอนนั้นถ้าคุณกายยังจำได้นายกลงไปตั้งแต่วันเสาร์ที่22ตอนนั้นสถานการณ์น้ำท่วมก็เริ่มท่วมแล้วตอนนั้นเนี่ยมันก็ควรจะมีข้อมูลทั้งข้อมูลจากส่วนกลางของสำนักงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้วก็ข้อมูลในพื้นที่แต่ว่านายกตัดสินใจยังไงตัดสินใจเชื่อเครือข่ายทางการเมืองในพื้นที่เพราะงั้นเนี่ยในวันนั้นเนี่ยไม่มีการประกาศจัดตั้งศูนย์ไม่มีการประกาศเป็นเขตภัยพิบัติขึ้นมาทั้งที่ควรประกาศตั้งแต่วันแรกคิดว่าเอาอยู่คิดว่าผ่านพ้นไปแล้วละลอกแรกนะตอนนั้นเพราะงั้นนั้นก็คือความผิดพลาดในการตัดสินใจนั่นเองในการเจอกับสถานการณ์วิกฤตทีนี้เนี่ย
ครับ ในแง่ของการ อืม วางคน อืม ในการบริหาร อ่า ตอนนั้นเนี่ยถ้าตามหลักการของการป้องกันภัยพิบัติ ครับ นะครับ ที่จริงเขามีแผนอยู่แล้ว พรบปภเนี่ยนะครับ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเขามีแผนรับมือกับภัยพิบัติ ตั้งแต่ตำบลอำเภอจังหวัด ครับ ตรงนั้นเนี่ยถ้าหากว่าผู้ว่า อ่า มีประสิทธิภาพ ครับ และมีภาวะการนำผู้ว่าต้องประกาศภัยพิบัติ นี่แหละฮะ เขต อา ภัย จาร พิ ย์ บัติ ตรงนี้น่าสนใจมากอย่างที่จะบอกเป็นปัญหาทางโครงสร้างด้วย แล้วมองว่านี่คือภัยทางการเมืองด้วยซ้ำไป ครับ นะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวแล้วช่วงหน้ากลับมาคุยกับอาจารย์พิชัยกันต่อรวมไปถึงอัปเดตตัวเลขล่าสุด ที่กระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาแถลงเมื่อสักครู่นี้อีกสักครู่ก็มาติดตามกันนะครับ ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับเข้ามาคุยกันต่อนะครับในรายการถกไม่เถียงนะครับอยู่กับอาจารย์พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตนะครับอาจารย์เมื่อสักครู่เนี่ยในข่าวเย็นประเด็นร้อนก็รายงานตัวเลขกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับได้แถลงตัวเลขผู้เสียชีวิตในระบบของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์หรือว่าโรงพยาบาลมอหาดใหญ่ เมื่อช่วง 4 โมงครึ่งตอนเย็นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตัวเลขผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลมอหาดใหญ่เนี่ยตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ 140 คนครับนะซึ่งตอนนี้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลแล้ว 104 คน ส่งคืนให้ญาติไป 23 คนแล้วนะครับส่วนประเด็นที่ถูกพูดถึงกันเยอะไม่ว่าจะเป็นทางกู้ภัยทางอาสาต่างๆ หรือแม้แต่นะตำรวจนอกราชการท่านหนึ่งก็ออกมาบอกว่า ใช่ โอ้โหเป็นพันศพเลย ครับ ตู้คอนเทนเนอร์เต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางคุณหมอศักดารองปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่ายืนยันตัวเลขเมื่อช่วง 16 นาฬิกาที่ผ่านมาเฉพาะที่โรงพยาบาลมอหาดใหญ่อยู่ที่ 140 ศพด้วยกันนะครับนะส่วนที่บอกว่ามีเป็นพันศพเนี่ยก็มีตู้คอนเทนเนอร์เต็มไปหมดเลยทางรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าไม่เป็นความจริงยืนยันว่าตัวเลขไม่ได้เป็นพันศพตามที่มีหลายๆคนออกมาพูดถึงเรื่องนี้อาจารย์มองว่ายังไงฮะ คือประเด็นนี้เนี่ยมันกลายเป็นการเมืองเรื่องจำนวนศพไปแล้ว ครับ ถามว่าไอ้การเมืองเรื่องจำนวนศพเนี่ยมันมาได้ยังไง มันก็มาจากการที่ประชาชนเนี่ยไม่ไว้วางใจในหน่วยงานของรัฐนั่นเอง ครับ โดยเฉพาะข้อมูลในการที่เกี่ยวข้องกับความเสียหาย เพราะว่าฐานคิดเดิมแล้วก็พฤติกรรมในอดีตนั้นเนี่ย ครับ หน่วยงานของรัฐทั้งหลายเนี่ยมักจะพูดเรื่องความเสียหายเนี่ยต่ำกว่าความเป็นจริงเสมออันนี้ก็คือลักษณะของแบบแผน ครับ ของหน่วยงานต่างๆ ในระบบราชการไทยทั้งหมดนะครับ แล้วก็รวมทั้งฝ่ายการเมืองด้วย ก็คือพยายามกดตัวเลขความเสียหายต่างๆ เอาไว้ ครับ ทีนี้พอมาถึงคราวนี้ก็เช่นเดียวกัน คนก็อาจจะประเมินจากประสบการณ์ของตัวอะไรล่ะกู้ภัยหรือว่าคนในพื้นที่ แล้วเขาก็อาจจะประเมินว่ามันน่าจะเป็นตัวเลข500พันหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คือจริงอาจารย์คือเหมือนชาวบ้านไม่เชื่อใจ ถูกต้องชาว ไม่ บ้าน ไว้ ไม่ ใจ เชื่อ หน่ว ไม่ ย ไว้ งาน ใจ รัฐอะไรอย่างนี้ ใช่ นั่นคือในมุมของชาวบ้านนะ ใช่ทีนี้เนี่ยประเด็นตรงนี้เนี่ย ครับ มันก็สะท้อนให้เห็นว่าไอ้การทำงานของระบบราชการไทยของการเมืองไทยเนี่ยมันสูญสิ้นความศรัทธาจากประชาชนนั่นเอง ครับ ทีนี้ทำยังไงล่ะทำยังไงก็คือว่ามันก็จะต้องเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดอะว่าถ้าหากว่าตรงไหนก็มีจุดสงสัยว่าจะมีศพอยู่เนี่ยก็ ครับ ต้องส่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไป ครับ ตรวจสอบทันทีเลยนะว่าตรงไหนจุดไหนที่ว่ายังเข้าไม่ได้ หรือว่ายังมีปัญหาที่อะไรล่ะกู้ภัยพบเนี่ยก็พาไปดิ ครับ ให้กู้ภัยพาไปชี้ไปดูกันทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วก็อาจจะให้นักข่าวตามไปด้วยก็ได้ แล้วก็ไปดูกันไปพิสูจน์กันในพื้นที่ว่าเป็นยังไง ถ้ามีศพค้างๆอยู่ก็นำมาไว้ในโรงพยาบาลซะหรือว่าถ้าไม่มีก็จะได้คลายความสงสัยให้กับสาธารณะไป ครับ ทีนี้นอกจากเรื่องของผู้คนที่เสียชีวิตแล้ว ซึ่งก็เป็นหลักร้อยก็ไม่น้อยนะครับ
อันยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ที่สูญหาย ตอนนี้เรายังไม่มีตัวเลขเลยนะคุณกาย เหมือนไม่มีแบบศูนย์กลางทางข้อมูลเป็นระบบที่มาเป็นเซ็นเตอร์อาจารย์ ถูกต้องไม่มีข้อมูลผู้ที่สูญหายเลยว่าเท่าไหร่ล่ะผู้ที่สูญหาย ผมฟังข่าวต่างประเทศที่เขาประสบภัย อย่างเช่นศรีลังกาหรือว่าอินโดเขาก็มีตัวเลขผู้เสียชีวิตผู้สูญหาย แต่ของเราเนี่ยมีแต่ตัวเลขผู้สูญเสียชีวิตผู้สูญหายล่ะไปไหนอันนี้ก็เป็นจุดบกพร่องอีกอันหนึ่งของข่าวสารของหน่วยงานรัฐผมอยากจะเรียกร้องให้พูดตัวเลขผู้สูญหายด้วยว่ามีอยู่เท่าไหร่แล้วอาจารย์อย่างตัวเลข140 คนนี่คือถ้าดูอ่านข่าวที่ส่งมาเนี่ยคือเฉพาะในระบบโรงพยาบาลมอ.หาดใหญ่นะครับใช่แล้วที่อื่นตามจุดอื่นๆที่อาจจะไม่ได้เข้าระบบอีกก็มีความเป็นไปได้ก็พื้นที่ห่างไกลหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นที่อาจจะไม่ได้อยู่ในหาดใหญ่เพราะถ้าอยู่ในหาดใหญ่เนี่ยมันก็น่าจะเข้ามาที่มอ.แต่ว่าพื้นที่อื่นๆรอบนอกก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจจะยังเข้าไม่ถึงเพราะงั้นเนี่ยตัวเลขเหล่านี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการทยอยบอกไปเรื่อยๆแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าต้องพูดความจริงแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยจุดไหนก็แล้วแต่ก็ต้องพาไปพิสูจน์ให้ได้นั่นเองเรื่องการพิสูจน์เนี่ยอาจารย์มันมีเรื่องของขั้นตอนการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาชาวบ้านบอกโอ้ยมันจะไปหาที่ไหนบางทีบ้านน้ำท่วมเอกสารทุกอย่างไปหมดแล้วเนี่ยนะครับอยากให้อาจารย์พูดถึงเรื่องนี้หน่อยแล้วจะส่งเสียงไปถึงรัฐบาลผู้มีอำนาจด้วยในการที่จะไปแก้ไขช่องโหว่ช่องว่างต่างๆเพราะว่าตอนนี้ความสูญเสียมันเยอะจริงๆใช่ครับเราขอพักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยเรื่องนี้กันต่อครับสวัสดีครับผมชื่อเอกชื่อจริงก็ยุทธพงศ์มณีธรรมตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสาธิตอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งที่นี่จะปลูกสละไว้หลักๆอยู่3สายพันธุ์นะจะเป็นพันธุ์เนินวงสุมาลีแล้วก็พันธุ์อ้อร้อลักษณะเด่นของมันคือจะเนื้อจะเยอะลูกโตจะรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆส่วนพันธุ์สุมาลีเนื้อจะไม่ค่อยดำไม่ยุบส่วนพันธุ์อ้อร้อเป็นสละที่มีรสชาติหวานที่สุดในบรรดาสละแต่เนื้อเขาอาจจะคล้ำๆนิดคล้ายๆกับสละผสมกับระกำขอเชิญชวนลูกค้าที่สนใจในการที่จะสั่งสละไปทานที่บ้านนะครับได้ทั้งช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ก็เชิญชวนทุกท่านที่สนใจอยากทานสละสดตัดใหม่ทุกวันนะคะก็เชิญชวนที่ไปรษณีย์ได้เลยนะคะสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาท่าน้ำขาวห่านคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับเข้ามาถกไม่เถียงนะครับผู้ชมอยู่กับผมกายสวิทย์แล้วก็อาจารย์พิชัยนะครับมาคุยกันต่อแล้วก็ถามผู้ชมด้วยแล้วเปิดท็อปิกทาง YouTube เทโลดิจิทัลนะครับว่าคุณคิดว่านายกอนุทินสามารถกู้วิกฤตศรัทธาได้หรือไม่กอไก่บอกได้ขอไข่ไม่ได้คอควายบอกไม่แน่ใจเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราจะมาสรุปกันว่าคุณผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรมาที่เรื่องของการเยียวยาผู้ชมเมื่อช่วงบ่ายอาจารย์ครับมีต้องบอกเป็นกลุ่มแรกนะผู้ประสบภัยครับที่ได้รับเงินเยียวยา 9,000 บาทในจังหวัดสงขลาสตูลแล้วก็ปัตตานีนะประมาณสัก 26,000 ครัวเรือนที่ได้รับเงิน 9,000 บาทไปแต่ในก่อนที่ไปถึงวันนี้นะมันก็เป็นส่วนน้อยเท่านั้นเองที่ได้ไปนะครับขั้นตอนเอกสารต่างๆมันยุ่งยากมากแม้แต่เจ้าหน้าที่เทศบาลเองถึงขั้นอัดคลิปเลยระบายความอัดอั้นตันใจนะเหมือนว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเป็นเหมือนหนังหน้าไฟทุกอย่างมันติดล็อกด้วยระบบระเบียบราชการเต็มไปหมดเลยทำให้ไม่สามารถเป็นไปอย่างรวดเร็วตามที่ผู้หลักผู้ใหญ่สั่งการได้นะไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่ท่านนี้หน่อยที่มีการลงคลิปไว้ในโซเชียลครับมันไม่มีวิธีอื่นที่มีประสิทธิภาพกว่านี้เหรอถามจริงมีวิธีอื่นที่มีประสิทธิภาพแต่นั่นเลยค่ะตามที่ทางปภ.แจ้งมาว่าสุดท้ายแล้วนะคะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเก็บรักษาหลักฐานในการขอรับการช่วยเหลือจากผู้ประสบภัยเพื่อให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตรวจสอบคำนี้แหละค่ะที่มันทำให้ค้ำคอเราที่มันทำให้เราต้องขอให้ทุกคนมาลำบากลำบนกับเราในครั้งนี้ท่านสั่งการมาให้ชัดเลยค่ะ
ลดขั้นตอนแบบไหน นี่อาจารย์ผู้มีอำนาจบอกว่าให้ลดขั้นตอน แต่พอปลายทางหน้างานมันยังติดขัดอยู่เลยอะ ครับใช่คืออย่างนี้คือเจ้าหน้าที่ระดับตัวเล็กเนี่ย ครับ เขามีความกังวลนะว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนเนี่ยเดี๋ยวสตงมาเล่นงานเขาอีก แล้วก็สตงเนี่ยก็มีประวัติในเรื่องนี้อยู่ เรียกได้ว่าทุกคนก็กลัว ครับ ทีนี้เนี่ยถามว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันแก้ได้ไหม อืม ง่ายนิดเดียว คุณมีประกาศพรบฉุกเฉินอยู่แล้วทำไมไม่ใช้อำนาจเนี่ยสั่งไปเลยว่าโอเวอร์รูลหรือว่าไม่ต้องปฏิบัติตามระเบียบปกติ ให้เอาเฉพาะแจ้งชื่อแจ้งบ้านเลขที่ตรวจสอบว่าเป็นคนจริงที่อยู่ตรงนั้นก็รับเงินไปเลย ก็สามารถทำได้แต่ว่าก็ออกคำสั่งเลยนะผู้อำนวยการอะไรนะที่ศูนย์ภาวะฉุกเฉินน่ะหรือว่าตัวนายกเองก็สามารถออกคำสั่งได้ คุณเป็นใคร ในเรื่องเนี้ย อาจารย์คุณเป็นนายกหรือว่าเป็นผอไอศูนย์สปกช ก็คือที่ถ้าตามอำนาจภาวะฉุกเฉินเนี่ยก็ทำได้ทั้งสองคนแหละก็คือผบก็ทำได้ ครับ หรือว่าทางคุณอนุทินก็ทำได้ในสภาวะฉุกเฉินแบบนี้เนี่ยไอ้ระเบียบขั้นตอนเล็กๆน้อยๆพวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะจัดการได้นะ แล้วทำไมไม่ทำอาจารย์ถามแบบชาวบ้านซื่อๆเลยแล้ว คือ หรืไม่ อย่างนี้ รู้หรื คือหน่วยงานข้างบนเนี่ยเขาบอกว่าทำใช่ไหมบางคนเนี่ยไปออกรายการว่าสั่งแล้วนะแต่ว่าไม่ได้พูดเป็นลายลักษณ์อักษรกับเจ้าหน้าที่ไงหรือว่าไม่ได้ประกาศเป็นเรื่องเป็นราวต่อสาธารณะว่าต่อไปนี้เนี่ยอาศัยอำนาจตามนั้นตามนี้ไม่จำเป็นจะต้องให้ยกเว้นระเบียบนี้สักระยะสำหรับกรณีนี้แล้วก็ให้อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนนะอย่างเต็มที่นะก็เอาแค่บัตรประชาชนหรือว่าถ้าบัตรประชาชนหายก็แจ้งชื่อแล้วก็บ้านเลขที่แค่นั้นแล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐานก็เพียงพอแล้วสามารถทำได้เลยครับ เนี่ยก็จะเห็นภาพประชาชนไปต่อแถวถ่ายเอกสารอยู่เลยอาจารย์ อย่างเมื่อเช้าคุณสรยุทธ์ก็ยังโทรไปสายด่วนเลยใช่ไหม ครับใช่ จำเป็นต้องใช้เอกสารสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน แต่ทางอธิบดีปภบอกไม่ต้อง ใช่ใช่นี่แหละ คือลองนึกภาพนะบ้านทุกบ้านที่หาดใหญ่ท่วมชั้นหนึ่งทั้งหมดท่วมชั้นหนึ่งทั้งหมดแล้วเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยมันจะหลงเหลืออยู่สักเท่าไหร่เนี่ยนี่คือความเดือดร้อนนะครับและตอนนี้อาจารย์ปริญญามาแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับสดๆร้อนๆเลย ขออภัยครับ นะขอต้อนรับ ครับให้อาจารย์พิชัยว่าไปก่อน นะอาจารย์กำลังคุยถึงเรื่องของขั้นตอนการเยียวยาครับเนี่ยทางรายการขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานฤมิตกุลนะครับอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะอาจารย์ สวัสดีครับ อาจารย์ด้วยเวลาอีกประมาณ2 นาทีทางทีวีเดี๋ยวเราคุยต่อออนไลน์ขั้นตอนมันย้อนแย้งกับคือหน้างานกับทางสั่งการมาเนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับว่าไม่ต้องมีใช้เอกสารอะไร แต่ปลายทางยังต้องไป คือมัน ถ่ 2 อย่าง เลย นะครับคือถ้าว่ากันตามพรบปภผมพูดอย่างนี้นะครับว่ากฎหมายเราเนี่ยไม่ได้แย่พรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับอำนาจเนี่ยในการทั้งป้องกันและบรรเทาอยู่กับกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นผู้บัญชาการเลยทั้งป้องกันและบรรเทาแล้วก็มาเป็นชั้นผู้ว่าก็เป็นผู้อำนวยการจังหวัดนะครับนายอำเภอก็อำเภอเทศบาลอบตก็เป็นนายกของแต่ละที่ดูแลไปทีนี้ไอ้ขั้นที่เรียกว่าป้องกันเนี่ยมันผ่านทีนี้ขอให้เป็นบทเรียนนะครับว่าเหตุที่หาดใหญ่เนี่ยไม่ควรเกิดอีกสิ่งหนึ่งซึ่งคาดเคลื่อนมากแล้วต้องพูดอย่างยิ่งเลยนะนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่บอกว่าคำสั่งอพยพเป็นอำนาจของผู้ว่าซึ่งผิดตามพรบปภเนี่ยนะครับใครเป็นผู้บริการท้องที่ไหนมีอำนาจสั่งอพยพได้เลยนายกเทศมนตรีสั่งได้มีอำนาจสั่งได้คือมี2 อย่างหนึ่งคือท่านแก้ตัวหรือ2ท่านไม่รู้ซึ่งแยกทั้งคู่ก็มองในแง่ดีว่าคงจะไม่รู้ซึ่งแปลว่าอะไรครับแปลว่าในมหาดไทยต้องสื่อสารกันจะมารอผู้ว่าสั่งได้ไงนะครับน้ำมันมาแล้วใช่ไหมครับทีนี้พอถึงขั้นอันนี้ขอให้เป็นบทเรียนพอในขั้นบรรเทาเนี่ยนะครับผมอยากให้ท่านนายกเนี่ยใช้อำนาจรัฐมนตรีมหาดไทยความจริงเนี่ยนะครับรัฐมนตรีมหาดไทยถ้าเกิดไม่ทำให้เต็มที่เนี่ยนายกสั่งรัฐมนตรีมหาดไทยได้แต่พอดีเป็นคนเดียวกันจะเป็นทั้งนายกและเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยท่านเต็มที่ไปเลยทีนี้ในส่วนของเยียวยานะครับไอ้พรบปภนะครับไอ้เป็นเรื่องของฝ่ายทางการนะเช่นถ้าผมเป็นอบตผมก็มีหน้าที่ออกสื่อให้ชาวบ้านเทศบาลก็มีรับรองคือไม่ได้บอกว่าชาวบ้านประชาชนมีภาระนะก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของทางการเนี่ยนะครับอยู่พื้นที่ไหนก็รับออกสื่อให้เขานะครับดังนั้นแล้วอธิบดีเป็นคนกำหนดว่าแบบในการหน้าตาหนังสือต้องมีอะไรบ้าง
คือหมายถึงว่าอธิบดีเนี่ยทำให้ง่ายที่สุดไปเลย นี่อาจารย์ตัวนี้มีประโยชน์มากเลย ชาวบ้านสับสนเหมือนกันว่าโครงสร้างหน่วยงานราชการเป็นอย่างไร แล้วที่สุดแล้วเรื่องทั้งหมดนี้ต้องมีคนรับผิดชอบหรือเปล่า แล้วเราจะทำประชาชนต้องทำยังไงต่อ ต้น เนี่ย ทุนสมบัติไทย เดี๋ยวอยากผู้ชมติดตามมีความรู้มีสาระมากเลยเดี๋ยวติดตามกันต่อในช่องทางออนไลน์นะครับทาง YouTube เทโลดิจิทัลนะครับทางทีวีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ครับ ขอบคุณครับ ก็บอกมันไม่ใช่มันไม่มีแสวงมั่ว สวัสดีครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการถกไม่เถียงเวอร์ชันออนไลน์นะครับวันนี้อยู่กับผมกายสวิทย์ลีละพงษ์วัฒนารับหน้าที่แทนคุณทินโชคกมลกิจ1 วันนะครับพร้อมกับแขกรับเชิญของเรานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานฤมิตกุลอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ นะแล้วก็ด้านขวามือของผมนะครับได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรพิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตผู้อำนวยการหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตสาขาการเมืองนิด้านะครับสวัสดีครับอาจารย์พิชัยครับ สวัสดีครับ คุยกันต่อหน้าทางทีวีเลยนะครับอาจารย์ปริญญาสุดท้ายแล้วที่สุดแล้วจากเหตุการณ์มหาอุทกภัยทางภาคใต้โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจะต้องมีคนมารับผิดชอบไหมครับกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นตัวเลขอย่างโรงพยาบาลมอหาดใหญ่ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นกระทรวงสาธารณสุขแถลง140 ศพครับ ครับคือผมคิดว่าตัวเลขเนี่ย140นี่ถือว่ามากนะ อืม แต่ทำไมคนรู้สึกว่าน้อยกว่าที่คาด เพราะมีการไปพูดว่า500 1,000ไง140ก็เลยกลายเป็นเหมือนน้อยแต่จริงๆนี่ถือว่ามากนะครับ ครับ คือเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ควรจะมีใครตายด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเหตุการณ์เรื่องน้ำเนี่ยนะครับผมพูดอย่างนี้จะพูดเรื่องใครต้องรับผิดชอบต้องพูดก่อนนะมันพลาดตรงไหน คือมันพลาดใน2 ส่วน ครับ นะครับส่วนแรกเลยเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะมีเลขาธิการสำนักทรัพยากรน้ำนะครับสธนช ครับ ทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยเขาต้องมาคอยบอก อืม คืออย่างปกติเนี่ยอย่างตอนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเขาจะประชุมกัน ครับ นะในคณะกรรมการเนี่ยก็จะมีทั้งกรมอุตุมีทั้งกรมชลประทานมีทุกส่วนที่เกี่ยวข้องอ่ะหน่วยงานน้ำทั้งหมดมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็คอยวิเคราะห์ซิว่าอย่างประตูน้ำที่ไอ้เขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาชัยนาทจะระบายน้ำเท่าไหร่ ครับ ก็จะบริหารจัดการให้มันเกิดปัญหาน้อยสุด แต่คราวนี้ในภาคใต้เนี่ยนะครับไม่มีการดำเนินการตรงนี้ หมายถึงการบูรณาการข้อมูลอย่างนี้เหรอ ถ้าพูดแรงๆเนี่ยเหมือนกับสนทชเนี่ยเหมือนกับเขาแบบ ทำอะไรอยู่ คือส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีการเปลี่ยน อืม นะครับท่านเลขาธิการสธนชเนี่ย ครับ ไปอยู่สภาพัฒน์ อืม มันก็เลยเหมือนกับว่างขึ้นมา แล้วกรรมการหลายท่านที่อยู่ในคณะกรรมการก็บอกว่าแปลกใจมากไม่มีการเรียกประชุมตอนนี้ข้อมูลมันมีแล้ว เพียงแต่ว่าพอไม่ประชุมปุ๊บตอนนี้ปัญหาข้อที่2เนี่ย ครับ นะครับท่านนายกเทศบาลนครหาดใหญ่ อืม นะครับท่านก็ไปบอกประชาชนว่าเอาอยู่ อืม คือระลอกแรกเนี่ยเอาอยู่จริง อืม แต่ระลอกหลังที่มาเยอะเนี่ยมันม้ามเยอะมากรอบนี้เอาไม่อยู่ รอบแรกเนี่ยมาจากคอหงส์ที่ ครับ ที่อาจารย์พิชัยบอกไปคุยไปแล้วรอบที่ 2 มาจากสะเดาคือ สะเดากับมาทางนครศรีธรรมราชสันกลาคีรีทีนี้มันอย่างนี้ ครับ คือเขาคิดว่าเอาอยู่เพราะอะไรครับเพราะว่าหลังปี 53เนี่ยนะครับมีการขุดคลองรอหนึ่ง อืม คลองรอหนึ่งนี่คือไม่ใช่ว่าเอาน้ำออกจากตลาดหาดใหญ่นะครับ ไปดักข้างหน้าเลย ไปตัดคลองอู่ตะเภากับคลองต่ำที่มาจากนครศรีธรรมราชอะ ครับ ตัดไปลงทะเลสาบเลย อืม เขานึกว่าเอาอยู่ อ่า ทีนี้ปรากฏว่าปริมาณน้ำเนี่ยมันมากกว่าเมื่อปี 53 เยอะมากนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ครับ เพราะสภาวะโลกร้อน อ่า คือน้ำแข็งขั้วโลกละลายเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่น้ำทะเลสูงขึ้นนะ แต่น้ำในชั้นบรรยากาศที่เรียกว่าปัจจุบันว่าแม่น้ำในอากาศเนี่ยใน ครับ บรรยากาศมันมากขึ้นด้วย ถึงตอนตกลงมาเนี่ยมัน หนัก ในรอบ ทีนี้ 300 ปีนะ ไอการเตรียมพร้อมของเรานี่พูดเปรียบเทียบนะครับ อืม ตอนปี 254เนี่ยผมก็ตอนนั้นเป็นรองที่การบดีฝ่าย ครับ ฝ่ายการนักศึกษาธรรมศาสตร์ก็มีหน้าที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์พักพิง อืม นะครับก็ระดมอาสาสมัครนักศึกษาเนี่ยตั้งศูนย์พักพิงช่วยประชาชน แบบที่มอก็ทำอ่ะนั้นทำที่ธรรมศาสตร์ คนมาพักก็ 4-5,000 คนนะครับผมเรียนตรงๆว่า 14 ปีผ่านไปรอบนี้มันต้องพร้อมนะไงมันต้องเรียกว่าเพราะพรบปพเนี่ยป้องกันบรรเทาก็ออกมาปี 60 ก็บทเรียนนะออกมาให้จากนี้ไปต้องแล้วแผนเผินมีหมดแล้วนะครับ เพราะการป้องกันทุกจังหวัดต้องมีแผนหมดแผนมีหมด แต่ไม่ทราบว่าทำไมถึงจะเกิดเหตุแบบนี้ อันที่หนึ่งคือไอ้การเตือนเรื่องน้ำมันหายไป อันที่สองเนี่ยนะครับคนในพื้นที่ผู้มีอำนาจเนี่ยคือนายกเทศบาลนครคนแรกนะที่ต้องสั่งอพยพ นะ การ ดัน มา บอก เป็นคน ว่า ที่บอกว่าร อ ไม่ต้อง ผู้ว่า ห่วง ทีนี้เนี่ยผมก็พูดอย่างนี้นะครับ
ประการสำคัญอีกข้อหนึ่งเลยเนี่ยนะครับคือท่านนายกเนี่ยนะครับใช้กฎหมายหลายฉบับมากเกินไป แล้วมันมาทับไอ้พรบป้องกันบรรเทาสาธารณภัยยังไงครับจำได้ไหมฉบับแรกคืออะไรปีวัน24 กันยานะครับก็ตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ชื่อยาวๆนะภัยธรรมชาติก็ตั้งร้อยเอกธรรมนัฐเป็นผู้อำนวยการพอวันรุ่งขึ้นก็สมชนะครับสมชสภาความมั่นคงแห่งชาติก็ชงให้นายกประกาศให้สงขลาเนี่ยเป็นอยู่ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินโดยมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้คำนี้นะเป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินทีนี้เนี่ยมันผิดฝาผิดตัวคุณกายเพราะว่าพรกสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมันใช้จัดการปัญหาคนปัญหาความมั่นคงที่เกิดจากคนนะครับมันไม่ใช่คือผมให้ฟังเล่าให้ฟังนะพอประกาศปุ๊บมีอำนาจแล้วครับหนึ่งห้ามไม่ให้บุคคลออกนอกเคหสถานนะครับห้ามไม่ให้มีการประชุมมั่วสุมเจ้าหน้าที่ใดๆ3ห้ามเสนอข่าวนะ4ห้ามใช้เส้นทางคมนาคมหรือยานพาหนะห้ามใช้อาคารต่างๆเนี่ยมันห้ามคนมันห้ามน้ำไม่ได้มันไม่ได้หมายถึงธรรมชาติโดยตรงมันคือภัยธรรมชาตินะตอนนี้คือมันเป็นภัยเรื่องประท้วงใหญ่มีการผู้คนในแบบนี้นะฮะแต่ทีนี้หรือมันมีปัญหาที่กระทบต่อความมั่นคงแต่มันไม่ใช่จัดการภัยธรรมชาติจัดการภัยธรรมชาติคือพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแต่มีข้อหนึ่งครับที่ผมเรียนว่าอำนาจนี้ไม่มีฉากไม่มีการใช้ครับวงเล็บ 6ของมาตรา9ครับสั่งให้อพยพประชาชนออกจากพื้นที่ตอนนั้นไม่ทันแล้วไหมอาจารย์ก็ในวันที่25ยังได้อยู่รอบแรกใช่ไหมใช่วันที่25เนี่ยยังก้ำกึ่งอยู่นะยังทันอยู่นะวันอังคารวันจันทร์วันอังคารนะอาจารย์ครับ25เหตุการณ์น่าจะวันศุกร์เสาร์เนอะศุกร์เสาร์ศุกร์คืออย่างนี้ผมศุกร์พูดให้ครบถ้วนก่อน24คืนแต่มันอพยพไม่ทันแล้วไงอาจารย์ใช่แต่ว่าอย่างนี้สุดท้ายต้องอพยพอยู่ดีคือหมายถึงว่าตอนที่ผู้ว่าสั่งเนี่ยน้ำถึงหลังคาแล้วนะคุณกายตอนที่สั่งอพยพน้ำถึงหลังคาแล้วนะครับเราสามารถจะรู้ล่วงหน้าได้อย่างน้อย6 ชั่วโมงนะครับที่มาจากคลองอุตภาวกับคลองต่ำเนี่ยผมเข้าใจว่าถามคนในวงการบอกรู้ล่วงหน้า6 ชั่วโมงแต่ตอนนั้นเนี่ยมาสั่งอพยพเนี่ยน้ำถึงหลังคาแล้วนายกพูดไปก็ไปกระทบท่านนายกหัดใหญ่ทีว่าท่านไปรอผู้ว่าสั่งทีนี้ผมพูดถึงตรงนี้กันเลยครับเมื่อประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยอำนาจของผบ.สูงสุดก็มีอำนาจที่จะสั่งซึ่งไม่มีการสั่งเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะกฎหมายมันหลายตัวเกินไปแล้วไม่รู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนดูภาพรวมเอางี้นะพอน้ำท่วมแล้วเนี่ยไปสั่งอพยพเนี่ยมันต้องมีเรือไปรับซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีเรือมันดูไม่พร้อมเลยอันที่2คนก็จะอพยพอันที่2นะครับอพยพไปไหนครับเข้าไปไม่ถึงด้วยซ้ำอาจารย์ต้องมีศูนย์พักพิงผมเรียนว่าอย่างมาเลเซียเปรียบเทียบกันนะมาเลเซียเนี่ยเขามีแผนรับมือดีมากเขามีหน่วยงานเนี่ยนะครับเหมือนกับเราเนี่ยปภแต่เขาพร้อมมากเขามีศูนย์พักพิงทั่วประเทศเนี่ย 9,000 แห่งรองรับคนได้2,200,000 คนแล้วปรากฏว่าในข่าวเนี่ยเข้าใจว่าฝนเนี่ยลูกเดียวกันนะครับเขาก็หนักเหมือนกันเขาเปิดศูนย์พักพิงไป 200-300 แห่งอบพยพคนไปสัก 2-30,000 คนแล้วการสูญเสียเขาน้อยมากคุณกายเห็นภาพเขาไหมเขามีเต็นท์มีที่นอนแบบพร้อมทุกอย่างมีล่วงหน้า3 วันรู้ว่าน้ำมาแน่อพยพเลยมาเลเซียเลยสูญเสียน้อยมากของเราเนี่ยผมเรียนว่าตอนปี54 14 ปีผ่านไปเนี่ยนะครับต้องชื่นชมมอ.และทุกแห่งที่ทำนะครับแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของภาครัฐเป็นหลักไม่ใช่เหรอเมื่อภาครัฐไม่มีมอ.เขาต้องเปิดนักศึกษาอาจารย์เขาจัดการกันเองนะคือผมหมายถึงว่ามันก็ยังเป็นเหมือนกับพูดแรงๆเนี่ยเหมือนกับค่อนข้างจะเป็นตามมีตามเกิดเนี่ยอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ดีภาคประชาชนก็ดีต้องมารวมตัวกันช่วยเหมือน14 ปีที่แล้วเลยตรงนี้ผมก็เรียนว่าขอให้เป็นบทเรียนนะครับแล้วก็ข้อสำคัญคือผมถึงบอกไปนะครับว่าพอกฎหมายมันทับซ้อนกันเนี่ยมันไม่มีใครเห็นภาพรวมยกตัวอย่างเช่นเหมือนเจ้าภาพอย่างนี้เหรออาจารย์พอน้ำท่วมแล้วเนี่ยนะครับต้องเอาคนออกมานะครับอย่างน้อยเนี่ยผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มเบาะบางที่ต้องฟอกไตต้องออกมาก่อนเลยคำถามคือมีใครเห็นภาพรวมไหมว่าซอยไหนเข้าหรือยังถนนเส้นนี้ไปหรือยังข้อมูลโซนนั้นโซนนี้นะยังเรื่องโซน8เขต8ก็เพิ่งมาได้ยินทีหลังใช่ไหมเมื่อมีการอธิบายเรื่องว่าเอ๊ะทำไมมีปืนยิงก็บอกไล่หลังว่าเขต8เป็นเขตที่เป็นมีปัญหาอยู่แล้วเรื่องพวกนี้อะไรประมาณนี้นะมาอธิบายทีหลังแต่มันต้องมีคนเห็นภาพรวมไงทุกโซนทุกเขตเนี่ยใครจะไปโซนไหนยังไงผมเขาจะมีความพยายามในการดำเนินการและประชุมกันอยู่แต่ว่ามันไม่เห็นการจัดการในภาพรวมเอาไว้ง่ายครับร้อยเอกธรรมนัฐกับผบ.สูงสุดเนี่ยใครอยู่เหนือใครเป็นคนบริหารจัดการในภาพรวม
เห็นไหมเพราะร้อยธรรมนัฐเนี่ยเขาลงไปพื้นที่เนี่ยนะถ้าว่าตามคำสั่งนะคุณธรรมนัฐเนี่ยนะครับบริหารจัดการน้ำนะที่ไปช่วยคนเนี่ยคือเป็นเรื่องของคำสั่งฉบับต่อมาของนายกนะครับตอนข้อมอบ8รัฐมนตรีดูแล8จังหวัดคุณธรรมนัฐก็ดูจังหวัดสงขลา ทีนี้เรื่องการบริหารจัดการเนี่ยถามว่าอาจารย์พี่ชายต่อ คือตอนแรกอย่างร้อยธรรมนัฐบอกเลยที่คุยทางทหารนะโซนสีนั้นไม่ต้องที่จะบอกเลยว่าโซนแต่ละโซนมันจะไปแบ่งกันได้ยังไงมันก็เลยเกิดเป็นวิวาทะเกิดขึ้นด้วยอาจารย์พี่ชาย คือประเด็น กรณีคุณธรรมนัฐเนี่ยก็เห็นภาพชัดว่าวิธีคิดในการจัดการน้ำเนี่ยดูเหมือนจะมีปัญหาอยู่นะเพราะว่าคือคนเป็นผู้นำในสถานการณ์วิกฤตมันต้องฟังข้อมูลจากพื้นที่ แล้วก็เขาเสนอมาก็ต้องฟังเขาก่อนไม่ใช่อันนี้อยู่ๆก็ไปตัดบทดื้อๆไม่ได้รับฟังว่าทำไมต้องแบ่งเป็น4โซนเหตุผลอะไรบ้างแล้วจึงมาค่อยวินิจฉัยพออยู่ๆเขาเสนอให้แบ่ง4โซนปั๊บก็พูดแทรกขึ้นมาเลยว่าไม่ต้องอันนี้มันใช้ไม่ได้นะบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้เนี่ยก็คือคิดว่าตัวเองมีความรู้ทั้งที่อาจจะไม่มีก็ได้นะอันนี้ก็แหละปัญหาใหญ่ของไอ้โครงสร้างอย่างที่เราว่าเนี่ยโครงสร้างการเมืองแบบระบบอุปถัมภ์แบบบ้านใหญ่อุปถัมภ์มันเลยผลิตนักการเมืองแบบนี้ขึ้นมาขาดความรู้เพียงพอที่จะจัดการกับปัญหาเรื่องภัยพิบัตินั่นเองเพราะเขาไม่คุ้นชินกับเรื่องแบบนี้ก็ใช้แต่เครือข่ายของตัวเองแล้วก็ท่าทีที่ปฏิบัติต่อบรรดาข้าราชการหรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เป็นท่าทีที่แบบบ้านใหญ่สั่งลูกน้องไม่ค่อยได้ให้เกียรติของข้าราชการเท่าไหร่ที่เขาจะมีข้อมูลในพื้นที่แล้วก็สถานการณ์แบบนั้นเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีการจำแนกแยกแยะเพื่อที่จะกำหนดกลุ่มเป้าหมายพื้นที่เป้าหมายให้ชัดเจนแล้วก็ทีมที่จะลงไปในการแบ่งงานกันทำแต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่มีก็คือว่ามันไม่มีในระบบเนี่ยมันไม่มีสิ่งที่เขาเรียกว่า ICS หรือว่า Incident Command System เลยพอไม่มีอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับที่อาจารย์ปริญญาว่านะทุกคนก็สับสนไม่รู้ว่าใครเป็นใครพอไม่มีระบบนี้เนี่ยมันก็ไม่มีการรายงานสถานการณ์รายวันไม่มีการกำหนดทรัพยากรอยู่ที่ไหนไม่มีการกำหนดว่าบุคคลใครบ้างที่จะต้องทำอะไรก็ทำกันตามมีตามเกิดช่วยเหลือก็ตามมีตามเกิดอพยพก็ตามมีตามเกิดจุดพักพิงก็ตามมีตามเกิดทั้งหมดเลยนะนี่คือปมปัญหาคือถ้าหากว่าเขารู้ว่าตัวเองถูกแต่งตั้งแบบนั้นแล้วถ้ามีความรู้เนี่ยเขาก็จัดตั้งได้แต่คราวนี้เนี่ยก็จัดตั้งก็ลำบากแล้วก็เจอนายกสั่งคำสั่งซ้อนเข้ามาอีกคราวนี้แล้วก็หันไปมองหน้าสินะแล้วใครจะเป็นคนสั่งพอไม่รู้ว่าใครเป็นคนสั่งเนี่ยมันก็คือเท่ากับไม่ได้สั่งสถานการณ์มันก็ไร้ทิศไร้ทางอย่างที่เราเห็นกันจากพื้นที่สะท้อนออกมาเยอะแยะไปหมดเลยดูไม่มีเอกภาพอาจารย์เหมือนกับว่าศักยภาพของผู้นำด้วยในการที่จะบริหารจัดการแก้ปัญหาอันนี้ผมเรียนว่าที่หนึ่งคือขอให้เป็นบทเรียนให้บทเรียนขออภัยนะทีนี้ข้อต่อไปคือระยะฟื้นฟูเนี่ยจะทำยังไงเนี่ยตอนนี้คนดูบอกเร่งด่วนที่ผ่านมาทุกครั้งเราจะพูดคำนี้บ่อยมากคือชอบทำบทเรียนแต่ไม่เคยเอาบทเรียนมาใช้มันมีเต็มไปหมดเลยอาจารย์จะท่วมบ้านแล้วในบทเรียนเนี่ยคือผมเห็นด้วยนะครับว่าเรื่องนี้มันต้องเอามาพูดกันจริงจังว่ามันพลาดตรงไหนแล้วใครต้องรับผิดชอบบ้างตรงนี้ต้องพูดให้ชัดเจนนะครับแล้วทีนี้ไอ้บทเรียนมันจะเกิดได้ในต่อเมื่อยอมรับว่าผิดพลาดทีนี้ผมว่าคุณอนุทินก็ยอมรับว่าบกพร่องไปอันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มที่ดีนะครับแล้วก็กล้าลงไปรับเสียงคนที่เขาวิจารณ์นะครับอันนี้ก็ถือว่าผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับส่วนในแง่ที่ว่าจะตีตื้นได้แค่ไหนนะถ้าดูโพลของอาจารย์พิชัยเนี่ยก่อนและหลังเนี่ยก็ตกมาเยอะอยู่ที่ว่าช่วงฟื้นฟูเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าเกิดช่วงฟื้นฟูยังไม่เร็วพอเนี่ยนะครับก็จะตีตื้นได้ยากคือจะฟื้นได้เหมือนก่อนหน้าน้ำท่วมก็ไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วช่วงนี้ปัญหามันก็ไม่ง่ายนะเพราะอะไรไหมครับเพราะพอน้ำลงเนี่ยสถานการณ์เหมือนค่อยชั่วคือสถานการณ์เนี่ยถึงตายเนี่ยมันผ่านไปคือผมเรียนว่าที่หาดใหญ่มันหนักมากเนี่ยเพราะว่าน้ำมันแรงทำไมน้ำแรงครับผมจำได้ปี54นะครับน้ำท่วมเนี่ยนะครับที่ธรรมศาสตร์รังสิต1 เดือนเต็มน้ำเข้า23ตุลาน้ำลด22พฤศจิกา1 เดือนเต็มคุณกายเนี่ยเห็นไหม3 วันลดเพราะน้ำมันไหลผ่านภาคใต้มาเร็วไปเร็วนะคืออย่างนี้ฮะน้ำเนี่ยมันไหลผ่านที่คนพูดว่าหาดใหญ่เป็นกระทะเนี่ยก็พูดถูกครึ่งเดียวหาดใหญ่ไม่ใช่กระทะนะครับมันเป็น3 ด้านด้านหนึ่งคือจากข้างใต้คือสันกลาคีรีทางฝั่งนี้ก็เป็นสะเดากับคอหงคือถ้าพูดกลับกันคือตรงเนี้ย
อันนี้มาจากสันกาคีรีใช่ไหมฮะ ครับจากอำเภอสะเดาที่า ใช่ไหม รอบสง อันนี้คอหงส์อันนี้สะเดาเนี่ยไอ้นครศรีธรรมราชลงมาเนี่ยหาดใหญ่มันเป็นทางลงมาอย่างเงี้ย ทางน้ำ ทางน้ำมันเปิดทางไม่ใช่กระทะมันมีลงมาทางล่างทีนี้หาดใหญ่คือมัน ทางผ่านน้ำ ทางผ่านน้ำของอู่ตะเภาคลองอู่ตะเภาเลย ครับครับ นะครับนักวิชาการเขาบอกว่าลุ่มน้ำอู่ตะเภาตรงนั้นเนี่ยมัน 2,500 ตารางกิโลเมตรแล้วมันทั้งหมดลงมาอยู่ตรงหาดใหญ่อะคือมันไม่ได้มาจมที่หาดใหญ่มันผ่านหาดใหญ่พอผ่านหาดใหญ่เนี่ยน้ำก็เลยเชี่ยวพอน้ำเชี่ยวปุ๊บการช่วยคนก็ยิ่งยากเข้าไปอีกเหมือนปี 54นะพอน้ำมาแล้วเนี่ยตอนน้ำมาเร็วพอมาแล้วมันนิ่งการเอาเรือไปช่วยคนตามบ้านหรือข้าไปแจกมันทำไม่ยากไอ้คราวนี้มันยากมากเพราะน้ำโจทย์ก็เลยยากเข้าไปอีกนะครับผมที่ผมพูดในบทเรียนเนี่ยผมใช้แค่คำว่าแบบนี้นะหนึ่งจากนี้ไปนะครับต้องมีการเตรียมพร้อมในแง่ที่ว่าหนึ่งศูนย์พักพิงทุกเทศบาลทุกอบตทุกเมืองต้องมีศูนย์พักพิงครับคือตรงไหนแล้วต้องมีเต็นท์มีอาหารแห้งมีอะไรพร้อมเลยนะครับสองวิธีการซ้อมอพยพเนี่ยนะครับไอตอนนี้เราดีขึ้นนะครับมีเซลล์บอร์ดแคสต์แต่ขอโทษทีมันไม่เหมือนเตือนภัยไฟไหม้นั่นแหละสิอาจารย์เตือนไฟไหม้คือมันกิ้งแล้วซ้อมปีละครั้งคนก็ออกจากตึกเลยอันนี้มันเข้ามาที่ SMS คนก็ยังถึงไม่ถึงมั่งยังงงแล้วฟังนายกเทศมนตรีแล้วระบบของเทศบาลหาดใหญ่ก็อย่างนี้นะคุณกายเห็นไหมพี่เห็นใช่ไหมก็จะมีป้ายนะมีเขียวมีเหลืองมีแดงแล้วมีธงปักขอโทษทีฮะใครจะไปคอยดูธงจากน้ำมาแล้วแถมเนี่ยนะครับเขาไปดูกันเนี่ยยังธงเขียวอยู่เลยเพราะมันน้ำขึ้นมาแล้วใครไปเปลี่ยนธงแล้วใครจะมาดูธงคือมันต้องใช้ตัวระบบผ่านทางมือถือแล้วมันต้องร้ายแรงเหมือนกับซ้อมไฟไหม้อะเพราะมันต้องแบบทันทีทันใดเลยอาจารย์เนี่ยผมเท่าที่ผมดูข่าวนะครับเขาบอกว่าเทศบาลของปัตตานีเนี่ยจัดการดีนักข่าวลงพื้นที่มาเขาบอกเขาเตือนตลอดเวลาแล้วแบบเตรียมพร้อมก่อนน้ำมาอย่างเงี้ยอย่างหาดใหญ่เนี่ยคือต้องเปลี่ยนใหม่ละนะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้าแผนของปพมีเนี่ยผมก็ต้องมากางดูแล้วมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆถึงเป็นแบบนี้เล่าใหม่ตั้งหลักกันใหม่ทีนี้กลับมาปัจจุบันเนี่ยผมว่าสถานการณ์ฟื้นฟูเนี่ยนะครับแม้ว่าน้ำลงไปแล้วเนี่ยแต่เรื่องอื่นจะตามมาเยอะมันไม่ใช่แค่ล้างบ้านนะไอ้เรื่องของศพเนี่ยผมว่าคงใกล้จบแล้วตัวเลขนะครับก็ต้องคืนไปนะครับตัวเลขคงเกิน140เพราะเห็นว่ามีรอพิสูจน์อัตลักษณ์อีก 30-40 คนนะครับอาจจะมีตกค้างอีกบางหลังนะครับแต่ระยะยาวเนี่ยนะครับมันจะมีอะไรต่ออะไรตามมาอีกบางเรื่องนะครับเช่นโรคที่มากับน้ำนะครับหรือว่าโรคฉี่หนูสุขอนามัยโรคระบาดจะเกิดไหมก็ต้องป้องกันเอาไว้อันนี้คือเรื่องที่จะแล้วความเสียหายเนี่ยนะครับคือคนตายเนี่ยผมก็ชมนะครับที่ว่าเขาถึงแม้ไม่จมน้ำตายแต่การเสียชีวิตมันเกิดจากเพราะน้ำท่วมเช่นไปฟอกไตไม่ทันเลยไตวายอันนี้ก็ต้องให้อันนี้ผมเข้าใจว่ารัฐบาลก็โอเคแล้วการเยียวยาก็จะมีคนที่ตายทั้งเป็นอีกคือไม่ตายแต่เหมือนตายทั้งเป็นไม่เหลืออะไรเลยใช่คือไม่เหลืออะไรยังเพราะว่านะแค่กลับไปเสมอตัวจะไปกู้เข้ามา10 ล้านอย่างเงี้ยใช่ก็เนี่ยอย่างมาตรการเยียวยารัฐบาลนายกบอกเลยเดี๋ยวให้กู้100,000อาจารย์พิชัยปลอดดอกเบี้ย1 ปีใช่ไหมครับคนบอกเฮ้ยชาวบ้านต้องไปเป็นหนี้อีกเหรอครับมาตรการเยียวยาตรงนี้คือมันมีอย่าง 9,000 เนี่ยก็แค่เอาไปซื้ออาหารใช่ไหมเป็นเบื้องต้นเป็นเบื้องต้นแต่ความเสียหายของบ้านซึ่งท่วมหลังคาชั้นหนึ่งเกือบทั้งหมดอะที่หาดใหญ่ไม่รู้เท่าไหร่อันนี้คือต้องกู้ใช่ไหมแสนแล้วก็พวกนักธุรกิจพวกแม่ค้าที่สินค้าเสียหายหมดกู้หนี้ยืมสินมาทำร้านเป็นหนี้จะทำยังไงคนรายย่อยแล้วก็เยอะด้วยที่หาดใหญ่เพราะงั้นเนี่ยนี่คือสภาพปัญหาที่จะตามมาซึ่งก็ต้องมีการแก้ไขกันเป็นขั้นตอนแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพจิตหลังจากนี้ที่จะต้องดูแลต้องมีการระบุอย่างชัดเจนนะว่าคนไหนเป็นเคสเสี่ยงที่จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตเครียดซึมเศร้าแล้วก็อาจจะนำไปสู่การตัดสินใจอะไรบางอย่างโดยเฉพาะคนที่สูญเสียจนกระทั่งล้มละลายพวกนี้เนี่ยก็จะต้องไปวิเคราะห์แล้วก็กำหนดเคสต่างๆระดับความเสี่ยงของแต่ละเคสแล้วก็ลงไปสั่งให้กรมสุขภาพจิตเนี่ยเจ้าหน้าที่ทางด้านสุขภาพจิตลงไปให้คำปรึกษาอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ได้มีข้อมูลเลยนะอาจารย์ปกติก็จะมีข้อมูลการไปประเมินสุขภาพจิตของคนในพื้นที่นะอาจารย์ว่ามันอยู่ในเคสแบบไหนอย่างไรก็อาจจะกำลังทำอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าถ้าทำแล้วกรุณาแจ้งให้ประชาชนทราบด้วยเราจะได้เบาใจครับคือผมพูดอย่างนี้ว่าในทางกฎหมายนะ
อันที่ต้องเลิกก่อนเลยเนี่ยนะครับคือคำสั่งของนายกรัฐมนตรีนะครับที่รวบอำนาจของรัฐมนตรีตามพรบต่างๆ ทั้งหมด 38 ฉบับมาไว้ที่นายกอ่ะคงต้องการให้มีอำนาจเด็ดขาดพรบทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกันเขารวบมาหมดเลย 38 ฉบับที่พอรวบมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าคนแก้ปัญหาคือผบสูงสุดกับร้อยเอกธรรมนัสแล้วรัฐมนตรีเกษตรกับรองนายกมันก็เลยเกิดปัญหาความลักลั่นทีนี้ผมคิดว่าอันที่ต้องเลิกก่อนเลยคืออำนาจให้รัฐมนตรีไปซะยกเลิกตัวนี้ไปก่อนอันที่สองเนี่ยไอการประกาศให้ท้องที่สงขลาอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินผมว่าก็ควรจะยกเลิกไปซะเพราะว่ามันอย่างที่ผมบอกอ่ะมันไม่ใช่กฎหมายที่เหมาะสมในการมาใช้แก้ปัญหาผมเข้าใจว่ามันจะมีข้อเนี้ยที่ก็ยังอยากใช้กันอยู่เพราะมันมีเรื่องเบิกจ่ายเรื่องเงินพอฉุกเฉินเนี่ยมันข้ามขั้นตอนอะไรบางอย่างได้เยียวยาได้รวดเร็วแต่ผมเรียนว่างี้ครับอย่างที่ผมเรียนไปนะครับอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยนะครับเป็นผู้อำนวยการกลางนะครับในการดูแลและป้องกันสาธารณภัยทุกจังหวัดทุกจังหวัดนี่ผมหมายถึงอยุธยาด้วยนะไม่ใช่แค่ทั่วประเทศนะไม่ใช่แค่อยุธยาที่ท่วมมา4 เดือนแล้วด้วยนะแต่เราจะเจาะเฉพาะหาดใหญ่ก่อนเนี่ยนะครับหรือว่าภาคสงขลาแล้วก็8 จังหวัดของภาคใต้ปัตตานีสตูลที่โดนหนักใช่ไหมไอการบอกว่าแบบฟอร์มเนี่ยในการที่จะรับรองว่าเสียหายอะไรเนี่ยอธิบดีเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจกำหนดก็ทำให้มันง่ายไปเลยสร้างภาระน้อยที่สุดใช้กระดาษน้อยสุดนี่ยังมาต้องมาซีล็อกก็อธิบดีบอกเองอาจารย์บอกว่าแค่ไม่ต้องใช้เอกสารอะไรแปลว่านโยบายเนี่ยใช้ได้แล้วแต่ว่าในทางปฏิบัติท่านก็ต้องไปกำชับนะครับคือบางทีผมบอกเลยว่าแนวทางที่สั่งการกันมาตามหนังสือเนี่ยมันไปไม่ถึงผู้ปฏิบัติเอาง่ายๆเนี่ยเมื่อกี้ผมยังพูดอยู่เลยว่านายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ยังนึกอยู่เลยว่าอำนาจอพยพเป็นอำนาจผู้ว่าเท่านั้นอันเนี้ยผมยังคิดว่าทำยังไงให้ไปถึงให้ได้คือมันต้องเป็นการไปตามดูอ่ะผมเองก็ลองก่อนมาเข้ารายการนะครับผมก็ลองเข้าเว็บเยียวยา 9,000 เป็นไงอาจารย์คนคงเข้าเยอะผ่านไป10 นาทียังเข้าไม่ได้ยังเข้าไม่ได้ไม่เมื่อกี้เหมือนกันผมว่าคนคงเข้าเยอะข่าวเย็นอาจารย์ผู้สื่อข่าวเราคุณหนึ่งอัธพลช่อง 7ก็ไปมี QR code ใช่ไหมที่หน้าที่ลงทะเบียนเนี่ยสแกนปั๊บไปโผล่หน้าอะไรก็ไม่รู้อะเหมือนไม่สามารถใช้งานได้คืออันนี้ไม่ได้จับผิดนะแต่ผมต้องการจะรู้ว่าขั้นตอนปัจจุบันเนี่ยมันยังยากเกินไปไหมยังง่ายหรือเปล่าอยากจะเข้าไปรีวิวอ่ะปรากฏว่ายังเข้าไม่ได้เนี่ยอันนี้เข้าใจดีก็เห็นใจนะก็ต้องรีบแก้นะเรามีกระทรวงดีนี่นี่เงียบไปเลยครับก็เรียนว่าตอนเนี้ยนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยไอ้อำนาจตามกฎหมายอื่นเลิกมาใช้ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นหลักอย่างมีหลายกฎหมายมีหลายอำนาจมันดูซับซ้อนกันรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นผู้บัญชาการทั้งประเทศรองผู้บัญชาการคือปลัดกระทรวงมหาดไทยสั่งการได้หมดทั้งประเทศแล้วก็จะมีคณะกรรมการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยระดับชาตินายกนั่งหัวโต๊ะนะครับแล้วก็ต้องมีกรรมการคือใครบ้างครับแม่ทัพทุกเหล่าเลยครับทุกกองทัพเลยครับมันอยู่นี่หมดทุกหน่วยงานสำคัญอยู่นี่หมดเลยภายใต้นายกรัฐมนตรีใช่ครับสั่งการได้เลยเนี่ยอาจารย์วิชัยมองไงฮะเรื่องของการเนี่ยการสั่งการนับจากนี้เป็นต้นไปอาจารย์มองว่ายังไงมองไปข้างหน้าคือมองไปข้างหน้าก็ต้องเอาพรบเนี่ยมาทบทวนนะแล้วก็มาไปอะไรฝึกซ้อมนะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าไอ้เรื่องการโยกย้ายนะคือเรื่องการโยกย้ายเนี่ยมันจะต้องปรับวิธีคิดใหม่ทั้งหมดคือปกติเนี่ยผู้ว่าเนี่ยเป็นคนดูแลเบื้องต้นในระดับจังหวัดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ายังใช้การบริหารราชการแบบรวมศูนย์อำนาจในปัจจุบันอยู่ก็ต้องปรับวิธีคิดในการโยกย้ายอย่างเช่นเขาต้องจำแนกเลยว่าจังหวัดไหนจะช่วงเวลาไหนจะมีภัยแบบไหนเข้ามาแล้วก็จากนั้นเนี่ยเวลาย้ายก็คือต้องย้ายคนไปอย่างน้อยๆเนี่ยก็ล่วงหน้าสัก6 เดือนถ้าจะย้ายนะหรือว่าถ้าไม่ย้ายก็เอาคนเดิมอยู่สิ่งที่สำคัญก็คือห้ามย้ายในช่วงเวลาใกล้จะเกิดภัยพิบัติยกตัวอย่างเช่นสงขลาเนี่ยห้ามย้ายเด็ดขาดในช่วงเดือนตุลาตั้งแต่เดือนกันยาตุลากันยาพฤศจิกาธันวาห้ามย้ายผู้ว่าถ้าจะย้ายต้องย้ายตั้งแต่เมษาอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เราย้ายหมดเลยนะช่วงเวลานี้เลยแล้วก็เป็นที่รู้ดีว่าภาคใต้ช่วงมรสุมเลขาสนชท่านที่บดีปภยังคนใหม่เลยเพราะงั้นเนี่ยแล้วก็ถ้าหากว่าสมมติว่าในภาคเหนือฝนมาเดือนพฤษภาก็ต้องห้ามย้ายในช่วงนี้ถ้าจะย้ายก็ต้องย้ายอย่างน้อย6 เดือนนะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็ต้องปรับวิธีคิดในการโยกย้ายข้าราชการโดยเฉพาะผู้ว่ามหาดไทยแล้วก็พภที่เป็น
แกนหลักในการรับมือภัยพิบัติประเภทต่างๆ ครับ อันที่สองก็คือจะต้องปรับ mindset ในการที่จะวินิจฉัยว่าจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินใช่ไหมที่เขาเรียกสถานการณ์ภัยพิบัติ ครับ นะสถานการณ์ภัยพิบัติ คือปัจจุบันเนี่ยวิธีคิดในการตัดสินใจของผู้บริหารต่างๆเนี่ยมักจะคิดว่าสถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้เลวร้าย เราสามารถที่จะจัดการได้ คือวิธีคิดเขามีวิธีคิดแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการปรับ mindset ตรงนี้เนี่ยต้องปรับ mindset ใหม่ ก็คือหมายความว่าเวลาสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องมองความร้ายแรงเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งหมายความว่ากรณีสถานการณ์สมมติว่าถ้าแบ่งเป็นจำแนกเป็นสถานการณ์เบากลางหนักแล้วก็หนักมากก็จะต้องปรับไปจากเบาเนี่ยก็เป็นเริ่มเป็นปานกลางแล้วก็จากปานกลางก็เป็นหนักถ้าหนักเนี่ยก็ต้องประเมินไว้ก่อนว่าหนักมากประเมินแบบนี้ไว้เพื่ออะไรเพื่อเตรียมการที่จะรับมือว่าถ้าหากว่าเกิดสถานการณ์ที่มันเกินความคาดหมายแบบนี้เนี่ยเราจะได้รับมือทันแล้วทำไมต้องเปลี่ยนแบบนี้เพราะ assumption เดิมหรือว่าฐานคิดเดิมที่ตั้งแผนขึ้นมาเนี่ยมันคิดมาตั้งแต่ปีเท่าไหร่60หรือมา53ครับตอนนี้เนี่ยโลกมันแปรปรวนรวนเลยมัน assumption เดิมเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วมันถ้าไม่วางแผนใหม่ก็จะต้องปรับระดับการตัดสินใจว่าจะต้องมองในแง่ของ worst case scenario ไว้ก่อนแล้วก็เตรียมการทั้งหมดไว้รับมือถ้าไม่เกิดก็ดีไปเสียหายเล็กน้อยก็เสียเวลาเสียทรัพยากรไปบ้างแต่ก็คุ้มค่าถ้าในกรณีถ้ามันเกิดขึ้นมาอัน mindset ตรงนี้ต้องเปลี่ยน mindset เรื่องการเตรียมการและที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างกทมอาจารย์ก็เตรียมพร้อมหมดเลยถ้าเกิดฝนตกแช่7 วันฝนตกหนักเขาก็มีแผนไว้เลยอ่ะเนี่ยคนก็เลยพูดถึงว่านี่ ตอนนี้จริงยังไม่มีแผนนะแค่อาจารย์ชัดชาติให้กันบ้านว่าถ้าเกิดแบบนี้จะต้องทำยังไงลองทวิดาอาจารย์ทวิดานะครับว่าแบบลองไปทำแผนมาดิถ้าฝนตกแช่ 1,100 มิลลิเมตร7 วันจะเป็นยังไงให้ไป6 ข้อผมจะเติมเพิ่มแล้วต้องมีข้อที่7ด้วยอาจารย์ชัดชาติขาดไปข้อนึงคืออะไรนะน้ำทะเลหนุนอันนี้ขาดข้อนี้ไปเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยห่างจากอ่าวไทยเนี่ยไม่ไกลแล้วไม่กี่60-70 กิโลถ้าน้ำทะเลหนุนเนี่ยมันระบายไม่ลงทีนี้ผมเรียนว่าในการป้องกันระยะยาวเรื่องการบริหารจัดการน้ำเนี่ยพอพูดอย่างนี้ทีไรนะมี2 อย่างคุณกายหนึ่งคือต้องขุดคลองเพิ่มระบายน้ำลงทะเล2ต้องสร้างอ่างดักเอาไว้เนี่ยมี2 อย่างซึ่งผมเรียนว่าอย่าไปคิดแค่ว่าต้องบริหารจัดการน้ำด้วยวิธีการเช่นเพราะถ้าเกิดน้ำมันมากขนาดนั้นแล้วเนี่ยมันไม่มีทางระบายได้ทันนะครับยังไงมันน้ำต้องไหลผ่านเมืองคือต้องเข้าใจนะครับว่าเมืองของเราเนี่ยสร้างขวางทางน้ำทั้งสิ้นเพราะอะไรครับเพราะคนไทยเราเนี่ยนะครับบริโภคน้ำทั้งกินทั้งดื่มทั้งใช้เนี่ยจากแม่น้ำจากลำคลองแล้วแม่น้ำลำคลองคือถนนของเราในอดีตนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงอยู่กับลุ่มน้ำไงแล้วคนสมัยก่อนเขารู้กันน้ำมีขึ้นมีลงแล้วบ้านคนไทยสมัยก่อนไงครับยกพื้นข้างใต้มีอะไรครับมีเรือแต่ว่าเราดันทิ้งวิถีชีวิตที่อยู่กับน้ำตรงนี้ไปทั้งที่เราสร้างบ้านอยู่ริมน้ำเมืองอยู่ริมน้ำอยู่นะครับแล้วทีนี้เนี่ยกรุงเทพเนี่ยต่อไปก็จะหนักทำไมรู้ไหมครับเพราะทุกเมืองเอาเจ้าพระยาอย่างเดียวก็ได้ทุกเมืองก็ไม่อยากให้ทุกจังหวัดก็ไม่ต้องการให้น้ำเนี่ยเข้าจังหวัดตัวเองก็สร้างกำแพงสูงขึ้นน้ำซึ่งมันเคยออกล้นตลิ่งไปมันก็กลายเป็นท่อเลยยิงตรงมาลงกรุงเทพหมดแล้วพอโลกร้อนน้ำทะเลสูงขึ้นมันก็ระบายไม่ลงไงสุดท้ายกรุงเทพไม่ช้านานนะครับถ้าเราไม่แก้ปัญหาอย่างเชิงป้องกันดีกว่านี้ทีนี้การป้องกันมันต้องยอมนะครับว่าน้ำมันต้องมีที่ไปจะให้เป็นท่อเนี่ยยิงตรงทั้งหมดเนี่ยมันลงอ่าวไทยมันไม่มีทางปริมาณน้ำมันมหาศาลนะครับและการไปสร้างอ่างเก็บน้ำดักเอาไว้เนี่ยก็ไม่ใช่วิธีการที่ถูกเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่างเก็บน้ำก็จะกลายเป็นระเบิดเพราะว่ามันเก็บไม่ไหวปริมาณน้ำมันมากกว่าเดิมเพราะถ้าหากว่าเอาภาพของการที่อ่างเก็บน้ำแตกมันเกิดขึ้นไปทั่วทุกที่นะครับความจริงแล้วในสิ่งหนึ่งที่ต้องทำไปพร้อมกันกับเรื่องการบริหารจัดการน้ำคือต้องระบายน้ำเร็วขึ้นอะไรแล้วแต่ต้องทำเนี่ยคือการที่ต้องเมื่อถึงคราวที่ต้องอยู่กับน้ำก็ต้องยอมรับว่าคือป้องกันให้น้ำเข้าเมืองโอเคแต่ว่าเมื่อน้ำมันมากก็ต้องอยู่กับน้ำให้ได้ความหมายคืออะไรครับความหมายคือผมหมายถึงว่าอย่างบ้านที่เป็นชั้นเดียวเนี่ยซึ่งคนตายเยอะสุดเพราะบ้านชั้นเดียวถ้าบ้าน2 ชั้นเนี่ยขึ้นชั้น2ได้เพราะว่าบ้านชั้นเดียวเนี่ยผมว่า
ให้เงินกู้ หรือให้เงินช่วยก็เลยเหอะ ให้เปลี่ยน ยกพื้นให้หมด เป็นโซนเป็นพื้นที่นะ ถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวอยู่นะ อ่า คุณกาวรู้ไหมครับว่าไอ้ใต้หลังคาบ้านเนี่ยตายกันหลายคนเลย บ้านชั้นเดียว ถ้าเป็นบ้านที่ไม่มีฝ้านะยังเจาะฝ้าออก ทีนี้คนแก่เนี่ยเขาเจาะฝ้าไม่ได้ หรือหลังคาเป็นปูน โอ้โหจบเลย มีหลังหนึ่งนะคะเขาผมอ่านข่าวหลังหนึ่งเข้าไปเนี่ยตายหลายศพเลยอยู่ใต้หลังคาเพราะเป็นปูน เป็นปูนไปไหนไม่ได้ เพราะว่าน้ำเลยหลังคาไงน้ำมันไม่ใช่แค่เมตรครึ่งน้ำมัน2 เมตร 3 เมตร อย่างเงี้ยมันเลยหลังคา ถ้าชั้นเดียวตายหมด โอ้นะ อันนี้ผมคิดว่าเรื่องหนึ่งคือ ครับ เมืองที่เป็นทางผ่านของน้ำเนี่ยต้องพูดตรงไปตรงมานะครับบ้านชั้นเดียวต้องยกพื้นให้หมด ต้องเตรียมพร้อมไอ้เรื่องการจะมีทางระบายน้ำเพิ่ม ครับ ก็เรื่องหนึ่ง อ่า แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งน้ำมันมากผมจริงๆเนี่ยมันยังไงมันก็ ที่สุดแล้วเราก็ แก้ปัญหา สู้กับ อันนี้คือ ธรรมชาติ ระยะยาว ไม่ได้อ่า ระยะยาวนี่ไปดูนะประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างของต้นแบบในการอยู่กับน้ำเดิมเขาก็แบบเนี้ยน้ำท่วมใหญ่เพราะที่เขาต่ำไงนะครับชื่อประเทศก็บอกอยู่ว่านีเทอร์มันคือแปลว่าต่ำนะต่ำเขาก็ใช้วิธีการสร้างเขื่อนก่อนนะครับคนก็มาอ้างกันเยอะเดลต้าเวิร์กของเขาเนี่ยป้องกันน้ำท่วมได้ พอประมาณสัก30 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็น้ำมากจนกระทั่งเขื่อนก็ไม่ไหว สุดท้ายจากนั้นก็ยอมรับว่าไอ้เขื่อนก็เรื่องหนึ่งแต่ว่ามันต้องเตรียมพร้อมในการอยู่กับน้ำด้วยนั้นตอนนี้นะครับไอ้เรื่องความสามารถของเมืองที่ต้องเมื่อถึงตอนที่มันท่วมจริงๆจะอยู่ยังไงเนี่ยเราต้องมีตรงนี้ขึ้น ต้องมีแผนไว้ตรงนี้ คิด ต้องคิดไว้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยมีคนบอกว่าอยากจะเปลี่ยนนามสกุลด้วย เจอภัยมาเยอะ บางคนบอกว่าอยากจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นนามสกุลหลีกภัย และผู้ที่พูดก็คือท่านนายกรัฐมนตรีมีเสียงด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนจะลาไปอยากให้ฟังเสียงกันหน่อยผู้ชมนายกรัฐมนตรีพูดว่าตอนนี้เจอ4ภัยเลยไปฟังเสียงกันหน่อยครับ ในช่วงเวลาที่รัฐบาลของผมได้เข้ามาบริหารประเทศนั้นนะครับ ผมอยากจะนามสกุลหลีกภัยฮะแต่ผมกลายเป็นนามสกุลเจอภัยครับ เจอเข้าไป4ภัยเลยนะครับ ก็คือภัยเศรษฐกิจภัยความมั่นคงภัยสังคมแล้วก็ภัยธรรมชาติเนี่ยเจอ4ภัยอาจารย์พิชัย ก็เจอแล้วก็ปัญหาก็คือว่าฝีมือในการรับมือกับภัยต่างๆ เหล่านี้ คือเป็นผู้บริหารประเทศภายใต้สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยมันก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าจะต้องเจอภัยเหล่านั้นแหละไม่ว่าใครก็ตามประเด็นก็คือว่าคุณจะไปบริหารประเทศเนี่ยคุณเตรียมพร้อมทั้งวิธีคิดวิธีการทำงานแล้วก็วิธีการสื่อสารกับประชาชนมากน้อยขนาดไหนให้อาจารย์ประเมินหน่อยเดี๋ยวถ้าให้อาจารย์ปริญญาด้วย10 คะแนนการบริหารจัดการสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ของนายกรัฐมนตรีให้ประมาณสัก 2-3 คะแนนไม่ผ่านนะไม่ผ่านครับตกนะครับตกครับเพราะคนตายไปเท่าไหร่140ที่เป็นทางการเท่าไหร่ครับให้2คือถ้าเขาประกาศสถานการณ์ภัยพิบัติตั้งแต่วันเสาร์ไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ครับผมขอก่อนให้คะแนนเนี่ยอีกนิดหนึ่งคือความจริงแล้วในเรื่องหนึ่งที่ผมต้องเรียนกระทรวงมหาดไทยนะครับทั้งผู้ว่าในอำเภอนะครับนายกอบต.เทศบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ปภ.ทั้งหลายตอนที่ผ่านมาที่มันช้าเพราะโมจะรอประกาศอยู่ผมเรียนนะครับว่าไม่จำเป็นต้องมีการประกาศใดๆนะการช่วยบรรเทาสาธารณภัยและป้องกันทำได้เลยเพราะแผนมันมีอยู่แล้วไอการประกาศเขาเรียกประกาศระดับ4คือสาธารณภัยอย่างยิ่งยวดระดับ4จะเพิ่มหน้านายกเข้าไปในการสั่งการนะครับเพราะถ้าเกิดยิ่งยวดปุ๊บนะแล้วเจ้าหน้าที่คนไหนนะครับไม่ทำตามนายกสั่งนะผิด157ฮะอันนี้คือยิ่งยวดคือสถานการณ์ปกติเนี่ยไม่ต้องรอใครมาสั่งผมเรียนอีกครั้งนะครับบทเรียนของหาดใหญ่คือมัวแต่รอให้คนมาสั่งรอให้คนประกาศทุกคนที่อยู่ในกระทรวงมหาดไทยนะครับคือผมเรียนว่าเจ้าที่ปภ.ทำงานหนักแต่ปัญหาของเรื่องคือผมว่าเราต้องมาซ้อมใหญ่กันขนาดใหญ่หรือต้องมาดูซิว่าแผนมันพลาดตรงไหนในการอบรมฝึกอบรมมันเป็นยังไงอ่ะตรงเนี้ยพอดีคุณอนุทินเนี่ยเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยตรงนี้ก็คือปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ถ้าหากว่าคุณอนุทินไม่ได้เป็นมหาดไทยนะก็ยังบอกได้ว่ารัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยบกพร่องพอท่านเป็นด้วยแล้วเนี่ยมันจะบอกว่าผ่านกันเลยลำบากนะเพราะท่านคุณอนุทินควบมหาดไทยไงให้เท่าไหร่ฮะก็ไม่ผ่านอ่ะให้ผ่านคงลำบากอ่ะไม่อยากอาจารย์พิชัยให้2อ่ะอาจารย์ปริญญาเท่าไหร่ผมให้มากกว่านั้นหน่อยแล้วกันเพราะว่าขยันอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับยอมรับว่าบกพร่องยอมขอโทษแล้วยอมลงไปฟังเสียงว่าของประชาชนอันนี้เดี๋ยวได้คืนมาทีนี้ก็ต้องพูดงี้นะจนกว่าภัยจะผ่านไปเนี่ยนะครับถือว่าตกตอนนี้เป็นสอบกลางภาคตกไปแล้วตก
ยังเหลือปลายภาคคือฟื้นฟูถ้าฟื้นฟูดีเนี่ยจากผมให้สัก4 คะแนนแล้วกันอันนี้ให้3ให้2 4ยังอาจจะขึ้นมาเป็น5 ครึ่ง 6อะไรมีโอกาสยังให้โอกาสอยู่ถ้าฟื้นฟูได้ดีในช่วงเวลาที่เหลืออีกประมาณสักไม่ถึง2 เดือนแล้วมั้งเอาเป็นว่าถ้าเกิดถ้าตกเนี่ยก็พูดเหมือนอาจารย์ว่าเอ้ยสอบกลางภาคตกนะนักศึกษาเพราะว่าความจริงทำดีกว่านี้ได้ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่ามันยังมีไปถึงปลายภาคนะครับคนที่ตายไปแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องเยียวยาเขาแต่คนที่ไม่ตายนะครับแต่อยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับตายทั้งเป็นนะครับทางจิตใจด้วยเศรษฐกิจด้วยบ้านเขาด้วยอันนี้จะช่วยเขายังไงให้แล้วนำไปสู่การให้ไม่เกิดแบบนี้นะครับโอกาสของการเกิดน้ำท่วมใหญ่โคลนถล่มนะครับมันมีมากขึ้นแน่นอนเพราะปริมาณน้ำฝนเนี่ยนะครับมันมากกว่าเดิมเยอะประเทศไทยนะครับจากเดิมความเสี่ยงจากโลกร้อนอันดับ72ของโลกจาก190 กว่าประเทศปัจจุบันอันดับ17แล้วโอ้ขึ้นไปคือผมคิดว่าเราไม่มีทางอื่นครับต้องมีแผนที่ดีกว่านี้แล้วทำไมแผนที่มีจึงใช้ไม่ได้ที่มหาดไทยโทษทีที่หาดใหญ่ต้องมาฟื้นกันดูแล้วขอฝากอีกข้อหนึ่งน้ำไม่ได้ท่วมแค่หาดใหญ่เป็นในหาดใหญ่เนี่ยแรงที่สุดนะครับจังหวัดอื่นๆเนี่ยนะครับในภาคใต้ปัตตานีสตูลหรืออื่นๆด้วยแล้วก็อยุธยาครับคนอยุธยาก็บอกเนี่ยเขา4 เดือนแล้วนะเข้าเดือนที่5แล้วนะเขายังจมน้ำอยู่เลยก็ยังหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญมากๆเดี๋ยวก่อนที่จะให้ทั้ง2 ท่านให้กำลังใจแล้วก็น่าจะเป็นเสียงจากพี่น้องประชาชนว่าวันนี้ต้องการจะส่งไปถึงผู้มีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินอย่างไรต่อไปนะครับคุยกันมาสักพักนึงแล้วคุณผู้ชมครับคุยกันมานานนะก็ต้องขอบคุณแมทอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาด้วยนะครับมี3 สูตรนะครับให้เลือกกันนะครับมีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดเลยนะครับ1เม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวครับ2เม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิลเบอรี่กลิ่นแบคเคอรันและ3เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยนะครับซิงค์นี้มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเกิดว่ารู้สึกเจ็บคอไอหรือว่าอยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและก็ร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจาก Greater Pharma ก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนวันนี้มอบให้กับทั้ง2 ท่านด้วยนะครับอาจารย์ครับนี่นะครับอมให้ชุ่มคอเลยนะครับแล้วพออมให้ชุ่มคอเสร็จแล้วปั๊บก็ต้องไปต่อด้วยยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมครับได้รับรางวัล Premium Herbal Product ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับมอบให้กับทั้ง2 ท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ครับอาจารย์ครับยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับผู้ชม Seagull Electric ครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับทำได้ทั้งเมนูร้อนเย็นครบจบในเครื่องเดียวเครื่องปั่นร้อนเย็น Silent Pro ครับ Silent Pro เทคโนโลยีลดเสียงรบกวน2 เท่าเนี่ยดิจิทัลคอนโทรลครับควบคุมการทำงานได้แม่นยำนะฮะเพื่อผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอนะครับวันนี้ก็มีมามอบให้กับทั้ง2 ท่านด้วยเช่นเดียวกันนี่นะครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยอาจารย์มอบให้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดนะครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆที่อยู่เบื้องหลังรายการของเราในวันนี้นะครับนอกจากนั้นก็ยังมี Compact Brake ครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยพูดถึงเรื่องของกรดไหลย้อนกันไปใช่ไหมครับก็มีมาฝากด้วยเหมือนกันนี่จากเนื้อในส่วนของกรดไหลย้อนที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับที่มามอบให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมครับมี Compact Brake ด้วยนะครับก้าวล้ำไปอีกขั้นครับกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดครับ Compact Primo Gen 2 ครับสูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ครับที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นพร้อมทุกการทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณครับจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับแล้วก็ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2
all in control นะครับทุกความปลอดภัยบนทุกเส้นทางของคุณนะครับนอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมดูแลตัวเองกันหน่อยนะครับเรื่องของสุขภาพก็สำคัญเหมือนกันครับคุณผู้ชมกับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่ครับมาตรฐานสากลหาซื้อได้ง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาธาตุน้ำขาวห่านคู่วันนี้ก็นำมามอบให้กับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านวันนี้ด้วยเหมือนกันนะครับนี่ครับอาจารย์เป็นแพ็คคู่เลยนี่นะอาจารย์ครับไปเปิดตู้ยาได้เลยนะฮะ ไปเก็บได้เลย ช่วยผู้ประสบภัยได้เลย จัดเป็นชุดไปเลยใช่ไหมฮะก็ได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้คุณผู้ชมเรายังมีนวัตกรรมใหม่ด้วยครับ Brain Tech Tri Screen ครับจอเสริมสุดล้ำครับที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะอาจารย์ปริญญาอาจารย์พิชัยบางทีต้องทำงานกับด้วยข้อมูลข่าวสารใช่ไหมวันนี้คมชัดเลยระบบ Full HD นะแล้วก็การเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆเพียงเสียบสาย Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีน้ำหนักเบาครับพกพาสะดวกด้วยนะครับคุณผู้ชมกดเข้าไปหน้า Facebook Telo Digital ได้เลยนะครับอย่าพลาดด้วยนะตอนสั่งซื้อนะใส่โค้ดด้วยนะครับLet's Play AI ใส่โค้ดไว้ด้วยเพื่อที่จะรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับนี่นะก็เป็นสิ่งดีๆที่อยู่กับเรานะครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีในส่วนของนะฮะชนอโรมาทีกด้วยใช่ไหมครับนะฮะก็เป็นเรื่องของความหอมนะบางทีเราเครียดนะบำบัดดูแลตัวเองกันได้นะครับกับชนอโรมาทีกนั่นเองนะครับเอาล่ะอาจารย์ปริญญาฝากไปถึงคุณผู้ชมหน่อยพี่น้องทางใต้บอกไม่เหลืออะไรแล้วสิ้นเนื้อประดาตัวจริงๆชีวิตเรายังเหลืออยู่นะครับก็ต้องยังเดินหน้าต่อไปนะครับสูญเสียทุกอย่างได้อย่าให้สูญสิ้นความหวังให้กำลังใจทุกท่านนะครับเรายังเริ่มต้นกันใหม่ได้ทีนี้ภาครัฐก็ต้องเข้าไปช่วยเขาให้มากนะครับแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่ทำงานอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ทุกคนนะครับผมคิดว่าในส่วนของภาครัฐเนี่ยแม้ว่าจะถูกต่อว่าต่อขานเยอะแต่ไม่มีใครไปเปลี่ยนอดีตได้นะครับมีแต่ทำปัจจุบันเนี่ยให้ดีให้เต็มที่ไปนะครับแล้วผมคิดว่าเพื่อให้ประชาชนทุกคนได้ฟื้นขึ้นมาโดยเร็วและเป็นบทเรียนในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ในเมืองอื่นจังหวัดอื่นครับให้กำลังใจทุกท่านครับที่สุดแล้วเราหนีธรรมชาติไม่พ้นภัยธรรมชาติต่างๆแล้วก็ชื่นชมด้วยนะชื่นชมทุกคนจริงๆนะจากหัวใจเลยนะครับจิตอาสาด้วยนะจิตอาสาด้วยนะครับอาจารย์พิชัยผมก็เริ่มต้นจากขอชื่นชมบรรดาภาคประชาชนจิตอาสาทั้งหลายซึ่งเป็นแนวหน้าในการที่จะช่วยเหลือประชาชนก่อนภาครัฐด้วยซ้ำไปครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งเราอาจจะไม่เห็นเขาก็คงจะมีส่วนร่วมในการช่วยแบบแต่ว่าช่วยกันแบบตามมีตามเกิดเพราะว่ามันไม่มีคำสั่งอะไรอันนั้นก็ขอให้กำลังใจทุกคนแล้วก็ชื่นชมส่วนประชาชนก็คิดว่าสำหรับพี่น้องชาวหาดใหญ่ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นวิกฤตการณ์ที่สำคัญของชีวิตแต่ว่าก็ถือว่าเราก็ผ่านพ้นมาได้แล้วทีนี้เมื่อผ่านพ้นวิกฤตการณ์ที่หนักๆเช่นนี้มาได้เนี่ยเส้นทางข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะประสบกับสิ่งที่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตต่อไปแล้วก็ขอให้ประสบสิ่งที่ดีกับชีวิตต่อไปนับจากนี้นะครับครับเราทุกคนสามารถที่จะเป็นส่วนเล็กๆส่วนสำคัญที่จะส่งต่อความช่วยเหลือให้กับผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ได้อย่างที่บอกไปไม่ได้แค่ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาแต่หลายจังหวัดทางภาคใต้กำลังเดือดร้อนอย่างหนักนะครับช่อง 7 HD ของเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในความช่วยเหลือครั้งนี้ด้วยนะครับกับจุฬาเพื่อนพึ่งพาช่อง 7 HD ครับรวมใจฝ่าภัยน้ำท่วมใต้เปิดรับบริจาคสิ่งของที่จำเป็นสำหรับผู้ประสบภัยนะครับอย่างเครื่องมืออุปกรณ์สำหรับการซักล้างบ้านการทำความสะอาดบ้านเครื่องนอนและมุ้งอุปกรณ์ทำครัวนะครับก็สามารถที่จะไปบริจาคได้ที่จุดรับบริจาคมี 3 จุดนะครับอาจารย์นะจุดแรกคือสยามสแควร์จุดที่ 2 คืออาคารจามจุรี10และจามจุรีสแควร์นะครับใกล้ที่ไหนก็ไปตรงนั้นได้เลยนะครับสามารถจะร่วมบริจาคเพื่อผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคใต้คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับที่สุดแล้วก็ต้องช่วยกันแล้วเราก็จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันฟ้าหลังฝนสดใสเสมอนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปริญญาขอบคุณอาจารย์พิชัยมากเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับและทั้งหมดนี้คือรายการถกไม่เถียงลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง